สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับคุณผู้ชมครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้นะฮะก็เป็นความเคลื่อนไหวหลากหลายประเด็นในสังคมนะฮะคุณผู้ชมครับเอาเรื่องแรกก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่คาดหวังนะครับว่าตัวเองจะอยู่ในรายชื่อของคนจนของประเทศไทยนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนที่เรารู้จักกันนะครับปรากฏว่ามีการประกาศผลออกมาคนผ่านเกณฑ์คนสมัครเข้ามา18 ล้านกว่าคนหายไปครึ่งหนึ่งอะฮะมีแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมที่ผ่านเกณฑ์แต่ปรากฏว่าพอมีคนเข้าไปเช็คสิทธิ์ของตัวเองก็งงฮะยกตัวอย่างเช่นคุณตาอายุ62แหมคุณตา62ต้องคุณลุงพอคุณลุงอายุ62คนหนึ่งครับกลับไปเช็คในระบบนะปรากฏว่าระบบบอกว่าคุณเป็นนักศึกษาคุณลุงอายุ62เป็นนักศึกษางงอะฮะก็เลยตั้งข้อสังเกตคุณผู้ชมครับนี่เป็นแค่หนึ่งในตัวอย่างนะฮะที่งงกับระบบที่เขาตรวจสอบนะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นการคัดกรองที่ละเอียดยิ่งขึ้นทำให้คนที่อาจจะมีรายได้น้อยจริงๆเป็นคนจนจริงๆที่เขาเรียกกันนะครับอาจจะตกหล่นก็เป็นได้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์ประเด็นนี้กันนะฮะนอกจากนี้โศกนาฏกรรมไฟไหม้โรงเบียร์สังคมขีดเส้นใต้นะฮะสังคมบางส่วนเห็นใจเจ้าของร้านนะครับเพราะว่าตอนนี้เจ้าของร้านสามารถสื่อสารได้แล้วนะครับอาการยังหนักอยู่แต่สื่อสารด้วยการเขียนเขาบอกว่าเขาออกมาแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยวิ่งกลับเข้าไปเพื่อที่จะไปช่วยลูกค้าคนสุดท้ายออกมานะครับสังคมบางส่วนก็เลยเห็นใจนี่นะวิ่งเข้าไปช่วยลูกค้าแต่เอาเข้าจริงๆครับคุณผู้ชมมาดูเรื่องของการเยียวยาก่อนปรากฏว่าไปเจอเงินในบัญชีของเจ้าของเนี่ยเหลือแค่300,000 กว่าบาทจ่ายเงินเยียวยา33ศพได้ศพละประมาณ10,000นี่ยังไม่พูดถึงเรื่องของผู้ที่รับบาดเจ็บด้วยนะครับงานนี้ตำรวจก็เลยเร่งตรวจสอบเส้นทางการเงินครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยรายได้ของร้านเนี่ยมันถูกโอนไปที่อื่นหรือไม่มีการซ่อนนะเบื้องลึกเบื้องหลังเพื่อรับผลประโยชน์หรือไม่และสุดท้ายปล่อยให้เจ้าของเนี่ยเป็นคนรับผิดชอบคนเดียวใช่หรือไม่ก็ต้องตรวจสอบกันไปนะครับต่อกันที่ปลาหมอคางดำคุณผู้ชมครับที่ไปโผล่ในปลากระป๋องฮะกรมประมงเขาบอกว่าตรวจสอบมาแล้วมันคือปลานิลก็เลยไปสอบถามว่ากรมประมงนะฮะว่าสุดท้ายเนี่ยคุณใช้วิธีการไหนในการตรวจสอบกรมประมงบอกว่าใช้สายตาในการตรวจดูครับแล้วก็บอกว่านี่คือปลานิลแต่ภาคประชาชนครับเอาเข้าห้องแลบตรวจ DNA ฮะมันไม่ใช่ปลานิลครับผลทางวิทยาศาสตร์เขาบอกนะฮะหลักฐานชัดเจนว่า DNA มันคือปลาหมอคางดำครับตรวจหลายครั้งด้วยนะครับและเป็นปลาหมอคางดำทั้งหมด9 ครั้งตรวจไปใช่ไหมฮะ8 ครั้งบอกว่าเป็นปลาหมอคางดำครับแล้วตกลงมันมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังในเรื่องนี้หรือไม่และต่อกันที่ขบวนการโกงสอบท้องถิ่นนะครับคุณผู้ชมเข้าหน้าผมนิดนึงได้ไหมครับผมสงสัยประเด็นนี้เหลือเกินนะครับคือมันมีข่าวแว่วข่าวลือออกมาบอกว่ากลุ่มคนนี่แหละครับที่อยู่ในกลุ่มที่ถูกตรวจสอบว่ามีส่วนในการจ่ายเงินเพื่อที่จะไปแก้ข้อสอบให้ตัวเองเข้ามาบรรจุเป็นข้าราชการท้องถิ่นได้เนี่ยปรากฏว่าตอนนี้เขาบอกนะฮะว่ามีนายหน้ากลุ่มเดิมเนี่ยบอกนะว่าถ้าอยากจะเอาชื่อออกจากการที่ถูกตรวจสอบเนี่ยให้จ่ายเงินมาอีกจ่ายเงินเพื่อที่จะเข้าไปอยู่ในรายชื่อของข้าราชการตอนนี้จ่ายเงินเพื่อที่จะเอาชื่อตัวเองออกมาเพื่อไม่ให้ทนถูกตรวจสอบจริงเท็จอย่างไรคุณผู้ชมมาวิเคราะห์กันนะครับคุณผู้ชมท่านแรกก่อนเลยนะฮะอาจารย์เบียร์คนตื่นทำนะครับและอาจารย์วรนัยวณิชการนะครับอาจารย์พิเศษวิชาการสื่อสารทางการเมืองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับสวัสดีทั้ง2 ท่านครับขอบคุณทั้ง2 ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับทำไมประเทศไทยมันหลายประเด็นเกินเอาผมมานั่งคู่กันคนคงแยกไม่ออกนะว่าใครเป็นใครแยกไม่ออกจริงๆนะใช่เพิ่งสังเกตผมตั้งใจใส่สีดำมาจะได้กัดกันมันก็แยกไม่ออกขาวดำไงยิงกันหยางยินหยางเอาอย่างนี้ก่อนหายเครียดลงนิดนึงยังหายเครียดที่นี่มันมีเครียดหลายประเด็นนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยชีวิตก็ต้องเดินต่อไปแล้วฮะเราต้องมาวิเคราะห์ในหลากหลายประเด็นนะว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรอย่างบัตรคนจนเอานี้ก่อนแล้วกันนะอาจารย์เบียร์อาจารย์โก้ประเด็นนี้เป็นประเด็นร้อนของวันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ
ประกาศผลบัตรคนจนรอบล่าสุดครับจาก 18 ล้าน 8 แสนคน ปรากฏว่ามีคนผ่านเกณฑ์แค่ 9 ล้าน 5 แสนคน ส่วนอีก 9 ล้าน 3 แสนคนโดยประมาณถูกปัดตก เรียกว่าผู้สมัครหายไปกว่าครึ่งนะครับขณะที่หลายคนไปตรวจสอบสิทธิ์นะครับไปพบว่าตัวเองไม่ผ่านเพราะอะไรคุณลุง 62 ระบบแจ้งว่าไม่ผ่านเพราะมีสถานะเป็นนักศึกษา หรือบางคนนะครับไม่มีรถยนต์แต่ระบบแจ้งว่ามีรถ เนื่องจากว่าเป็นคนไปต่อภาษีรถให้กับลูกสาว หรือแม้แต่กระทั่งบางรายแจ้งว่ามีรถยนต์นะแต่มันเป็นรถของลูกหลาน หรือขายไปแล้วอ่ะมันไม่ใช่รถของเขาโดยตรงอ่ะนะฮะเดี๋ยวมาดูเรื่องของกรรมสิทธิ์รถจักรยานยนต์ของคุณยายอรพินกันหน่อย จากจังหวัดมหาสารคามนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณยายหน่อยไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นไปฟังครับบ่ว่าแม่ออกรถปะนะแม่บ่เคยมีแม่เป็นบัตรเก่าซ้ำ แล้วเคยได้อยู่แล้วไหม ได้ ปกติได้อยู่แล้ว ได้ แล้วเพราะว่าแม่มีกรรมสิทธิ์ มีออกรถปะนะแม่บ่มีรถ ลูกหลานเคยเอาชื่อแม่ไปออกรถบ่ โม่ไซค์รถโม่ไซค์จะโดนแล้วเขายึดขึ้นแล้วกันวันนั้นก็จะก่อยไปค้ำหรือไปออก บัดนี้แม่ชีเฮ็ดจังใดต่อนี่ จังว่าสิให้แม่เฮ็ดจังไดล่ะ เพิ่นให้ไปอุทธรณ์แม่ ก็บ่วางไดว่าหั่น แม่เคยได้เงินจากบัตรคนจนอยู่ใช่ไห ได้ ม ได้ แม่น ตอนนี้ได้อยู่ ได้ แต่ว่าพอมายืนยันสิทธิ์แล้วมันบ่ผ่านเนาะ แม่นเพิ่นก็ว่าอั่นแม่ไปออกรถพะนะแม่คือบ่ได้ไปออกรถอีหยังนั่นเด้แต่ว่ามอเตอร์ไซค์เขายึดไปหลายปีแล้ว ไปค้ำให้อีแพมนี่ล่ะ เขาบอกมายึดแล้ว เขาก็มายึดแล้ว คุณผู้ชมครับส่วนสาเหตุที่คนตกรอบกันเยอะขนาดนี้ในครั้งนี้นะครับเพราะว่าเกณฑ์ใหม่มันเข้มงวดขึ้นนะตรวจทั้งภาษีทั้งการถือครองอสังหาริมทรัพย์ ตรวจพบนะฮะบางคนก็มีหุ้นบ้างแหละมีบัตรเครดิตนะฮะจนไปถึงมียอดบริจาคเงินเกิน100,000 บาทนะครับก็ถูกปัดตกนะฮะบอกว่าพวกคุณเหล่านี้ไม่ผ่านเกณฑ์เอาตรงๆคุณไม่ใช่คนจนอ้าวหายไปกว่าครึ่งหนึ่งอาจารย์โก้เขาบอกนี่คือระบบคัดกรองที่บอกว่าละเอียดที่สุดนะฮะแต่สุดท้ายทำไมคนที่ถูกจัดหมวดว่าเป็นคนจนน่ะมันตกหล่นไปเยอะขนาดนี้ และสุดท้ายก็ต้องมารับภาระพิสูจน์ความจนของตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะฮะอาจารย์โก้มองว่ามันประหลาดไหมมาในช่วงนี้แล้วมาในช่วงที่รัฐบาลก็เหนื่อยมากกับการที่จะต้องบริหารเงินค่าใช้จ่ายกับรายรับรายจ่ายเนี่ยมันชนกันแล้วนะฮะตอนนี้อาจารย์โก้ตั้งข้อสังเกตไงบ้างครับนี่คือความล้มเหลวของภาครัฐก่อนอื่นนะครับก็คือว่ารัฐจะทำอะไรควรจะต้องให้เกียรติประชาชนทุกคนมีเกียรติไม่ว่าจะรวยไม่ว่าจะจน แต่ระบบการคัดกรองของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องบัตรคนจน ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียน 60-40 ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียน 50-50 อะไรก็แล้วแต่มันเปรียบเสมือนว่ารัฐบังคับให้ประชาชนเล่นลอตเตอรี่ซื้อไปแล้วก็นั่งลุ้นว่าจะได้หรือไม่ได้ ชีวิตจะอยู่รอดหรือไม่รอดเหมือนเล่นลอตเตอรี่สิ่งนี้มันไม่ให้เกียรติกับประชาชนการทำนโยบายสังคมนิยม ถ้าคุณจะช่วยประชาชนเอาเงินของรัฐซึ่งเป็นเงินของประชาชนนั่นแหละแจกเงินของประชาชนคุณต้องทำอย่างมีมาตรฐานที่เด่นชัดและคุณต้องทำอย่างให้เกียรติกับประชาชนไม่ให้ประชาชนนั้นจะต้องมานั่งลุ้นเสร็จแล้วระบบคัดกรองบอกว่าอะไรคนที่จนแทบไม่มีจะกินพบว่าภาครัฐบอกว่าเราไม่จนเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เงินแล้วเราจะทำยังไงต่อเพราะฉะนั้น2ประเด็นนะครับวิธีการทำมันไม่ให้เกียรติประชาชน1 2ก็คือวิธีการทำนั้นมันล้มเหลวเมื่อกี้กี่คนนะครับสมัครบัตร18 ล้าน 18 ล้าน 8 แสนครึ่งหนึ่งไม่เข้าเกณฑ์ไม่เข้าเกณฑ์เพราะว่าไปเจอว่าบางคนก็มีเนี่ยมีทรัพย์สินมีนู่นนี่นั่นก็เลยไม่เข้าเกณฑ์นั่นแหละครับมันจะต้อง something wrong ไม่ใช่ที่ประชาชน something wrong นั่นก็คือที่ระบบคุณคัดกรองกันยังไงอะไรคือบรรทัดฐานอะไรคือมาตรฐานนะครับและคุณคิดเยอะเกินไปหรือไม่ถ้าคุณไปดูตัวอย่างประเทศที่ใช้ระบบสังคมนิยมที่ให้เงินช่วยประชาชนไม่ว่าจะเป็นสแกนดิเนเวียฝรั่งเศสที่ไหนก็แล้วแต่เขาไม่ต้องตั้งกฎเกณฑ์เยอะขนาดนั้นเขาแค่ดูฐานเงินเดือนของแต่ละคนหรือไม่มีเงินเดือนและเขาก็ให้ไปเลยถ้าคุณมาตั้งกฎเกณฑ์108,900แบบนี้คุณกำลังสร้างสังคมให้เป็นสังคมที่ประชาชนนั่งรอลุ้นลอตเตอรี่ประชาชนที่มานั่งเล่นเสี่ยงดวงกับบัตรคนจนหรือคนละครึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งนี้แหละครับมันไม่ให้เกียรติของความเป็นมนุษย์ของประชาชนคือจนลำบากยังไม่พอยังโดนหยามอีกด้วยมุมมองอาจารย์โก้แบบนี้นะอาจารย์เบียร์ครับ
ชาวบ้านเอาตรงๆนะบางท่านนี่คือเขาก็รอความหวังตรงนี้เนาะพอประกาศออกมาอ้าวเขาไม่ได้แต่บางคนถึงเข่าสุดเลยนะเดือนละหลายร้อยบาทก็มีค่าสำหรับเขานะครับแต่ถ้ามองสะท้อนกลับไปเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้แหละครับที่พอคนเขารอแล้วไม่ได้พอไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยหลักร้อยบาทหลายคนอาจจะบอกเฮ้ยแค่ไม่กี่ร้อยแต่ว่าแต่สำหรับคนบางคนเนี่ยหลายร้อยมันก็คือหลายร้อยนะมันก็คือเงินนะพอมันไม่ได้เสร็จปุ๊บร้องเสร็จปุ๊บเนี่ยมันสะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสังคมในมุมของอาจารย์เบียร์บ้างครับ คือถ้าในมุมสังคมอาจารย์อาจจะพูดมากอะไรไม่ได้ แต่ถ้าในมุมหลักเกณฑ์เนี่ยอาจารย์มองว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราพึ่งระบบไม่ได้อะมันต้องกลับมาพึ่งตัวเอง พึ่งตัวเองด้วยการพยายามแบบบริหารจัดการตัวเองให้ได้มากที่สุด โดยไม่ไปนั่งรอคอยความหวัง อันนี้มันก็เป็นเข้าระบบที่เรียกว่าความคาดหวังเนาะเวลาความคาดหวัง เราไปคาดหวังในสิ่งที่มันเสื่อม มันก็จะย่อมผิดหวังเป็นธรรมดา เราไปคาดหวังกับรัฐบาลที่เสื่อม มันก็จะเกิดความผิดหวังกับตัวเรา เพราะฉะนั้นคือไม่อาจารย์พูดถึงว่ามุมทุกมุมมันมีความเสื่อมหมด โอเค เราทุกคนมันมีความเสื่อมหมด ทีนี้พอเวลาเราไปคาดหวังอะความผิดหวังมันย่อมเกิด แล้วเราไปพึ่งพาพระเจ้าบอกว่าเวลาเราพึ่งพาสิ่งที่เสื่อมได้ มันก็นำมาซึ่งความทุกข์ร้อนใจ เหมือนที่เราเป็นกันอยู่ก็คือมันเป็นความทุกข์ร้อนใจ อย่างที่อาจารย์ท่านบอกว่าทุกอย่างมันเกิดจากความล้มเหลวมาสะท้อนการบริหารจัดการการทำระบบ วันนั้นที่เรามาขายออนไลน์กัน ระบบของรัฐบาลมันก็สะท้อนให้เห็นว่าระบบมันไม่ได้เรื่องจริง ๆ มันมีหลายอย่างที่มันไม่โอเค แล้วก็ไม่คิดจะปรับปรุงไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงไม่คิดจะทำอะไรให้มันดีขึ้น ระบบช้าการคัดกรองไม่โอเคเนี่ยด่าทิกตอกไว้เยอะรัฐบาลก็เป็นเองเนี่ยระบบคือมันแบบว่ามันเหมือนมันดูเหมือนแบบเรื่องเยอะอาจารย์ด่าทิกตอกเยอะมากนะคือมันเรื่องเยอะอะระบบนั่นระบบนี่อะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมดแล้วก็หาอะไรไม่ได้ปิดกั้นสุดๆอันนี้ก็ปิดกั้นสุดๆเหมือนกันเสนออะไรไปก็ตกปัดตกให้ AI คัดกรองสุดท้ายล่วงลงหมดอย่างเงี้ยไม่ได้เหลือคุณภาพอะไรเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยมองว่าจะเข้าใจได้ว่าภาคประชาชนทุกคนอ่ะมันมีความเดือดร้อนมันมีความเดือดเนื้อร้อนใจมันก็หวังพึ่งสิ่งที่คาดหวังว่าจะพึ่งได้แต่เมื่อพึ่งไม่ได้หลักธรรมมันก็ต้องมากลับมาที่หลักธรรมว่าสุดท้ายมันในเมื่อมันพึ่งใครไม่ได้ก็ต้องกลับมาพึ่งตัวเองเพราะฉะนั้นประชาชนก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันเองต่อไปแล้วก็ลองพิจารณาดูว่าในครั้งต่อไปเราควรจะยังเลือกระบบแบบนี้ไหมรัฐบาลแบบนี้ไหมในการที่จะเอาเข้ามาเพื่อบริหารจัดการประเทศแต่ในเวลานี้เราจะทำยังไงก่อนก็เก็บไว้พิจารณาต่อไปแต่ถ้าตอนนี้ทำได้ก็คือถ้าใครพอมีสิทธิ์มีเสียงที่จะนำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหาให้กับรัฐบาลรัฐบาลพร้อมฟังไหมอาจารย์ว่าเอกชนหลายคนคงอยากจะช่วยเหลือแล้วรัฐบาลพร้อมที่จะรับฟังการแก้ไขปัญหาในระบบหรือเปล่ามีคือบางทีรัฐบาลไม่เอาคนเก่งจริงๆไปช่วยในการจัดการระบบเหล่านี้เพื่อคัดกรองมวลแต่เอาเฉพาะในพวกพ้องของตัวเองมันก็เกิดปัญหาตามมาได้เพราะถ้าเอาคนเก่งจริงๆไปช่วยอาจารย์คิดว่ามันน่าจะช่วยเหลือได้เยอะเพราะเอาเข้าจริงๆนะครับตอนนี้มันกลายเป็นว่าบางคนก็สงสัยว่าทำไมเขาไม่ผ่านพอไม่ผ่านเสร็จปุ๊บไปตรวจสอบอย่างที่ผมบอกคุณลุงท่านหนึ่งอายุ62บอกว่าเขาเป็นนักศึกษาแล้วมันจะมีความเชื่อมั่นกับระบบได้มากน้อยแค่ไหนว่าและสุดท้ายในที่ฉันไม่ผ่านเพราะว่าไม่ผ่านจริงๆหรือว่าไม่ผ่านเพราะว่ามันเกิดเออร์เรอร์ขึ้นอย่างเนี้ยอย่างอายุ62เป็นนักศึกษาหรือว่าคุณลุงเป็นนักศึกษาจริงเปล่าแสดงตัวด้วยเราไม่รู้ถูกต้องไหมฮะแต่เมื่อเกิดข้อสงสัยไงหรือคุณยายที่แบบไม่มีรถจักรยานยนต์แต่บอกเขามีพอมีแล้วเขา เสร็จ อุทธรณ์ได้ไหมก็นี่ครับมันกลายเป็นภาระมันตกอยู่ที่ ต้องไปทำเรื่องใหม่ใช่ไหมตัวเราหรือเปล่าในการที่จะต้องไปพิสูจน์ไงคือประเด็นหนึ่งที่อาจารย์เบียร์พูดและผมเห็นด้วยอย่างมากก็คือว่าในเมื่อพึ่งภาครัฐไม่ได้ เราก็ต้องพึ่งตัวเอง แต่อยากจะวิเคราะห์เพิ่มไปอีกพึ่งภาครัฐไม่ได้มันหมายความว่ายังไงหมายความว่าคุณพึ่งนักการเมืองไม่ได้ คุณพึ่งผู้นำประเทศไม่ได้ คุณพึ่งข้าราชการไม่ได้ คุณพึ่งกฎหมายไม่ได้ คุณพึ่งความยุติธรรมไม่ได้ คุณพึ่งอะไรไม่ได้เลยคุณต้องหันมาพึ่งตัวเองแสดงว่านี่คือรัฐที่ล้มเหลวและการที่เราจะต้องมาพึ่งตัวเองมันหมายความว่ายังไงในอีกแง่มุมหนึ่งของการพึ่งตัวเองก็คือตัวใครตัวมันตัวใครตัวมันก็คืออะไรผมไม่ต้องสนแล้วผมไม่สนคุณผมไม่สนคุณผมไม่สนใครซึ่งหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าผมจะต้องทำเพื่อตัวเองผมก็โกงได้สิทุจริตได้สิคอร์รัปชันได้สิเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะพึ่งใครได้อีกแล้วนี่คือความล้มเหลวของภาครัฐที่จะต่อยอดไปถึงความล้มเหลวของภาคประชาชนซึ่งจะต่อยอดไปถึงการที่เรามีรัฐที่ล้มเหลวอันนี้แค่วาดภาพกว้างๆให้ฟังนะอาจจะยังไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันยังห่างไกลแต่ว่ามันมีจุดกำเนิดได้ในเมื่อเราไม่สามารถที่จะพึ่งภาครัฐได้แล้วพึ่งอะไรไม่ได้แล้วจะยังไงต่อนี่คือความเป็นอันตรายของประเทศหรือสังคมที่ประชาชนมีความรู้สึกว่าไม่สามารถพึ่งรัฐบาลหรือภาครัฐได้พึ่งไม่ได้ก็อย่างที่อาจารย์เบียร์บอกนะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนใช่ตอนนี้สังคมเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ก็เห็นมันเป็นแบบนี้มาตลอดนะแล้วจะเป็นอย่างนี้ต่อไปใช่ไหมครับ
ก็ถ้ามันเลือกไม่ได้มันเลือกที่ดีกว่าไม่ได้ มันก็ต้องกลับมาพึ่งพาอาศัยตัวเอง อย่างอาจารย์เนี่ยอาจารย์พอจะหาได้ เราก็เลยไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เราก็ไม่ค่อยจะรู้ระบบเขาว่าอะไรยังไงลงทะเบียนวุ่นวายยากเย็นแค่ไหน เพราะอาจารย์พึ่งตัวเอง เพราะอาจารย์รู้ว่าถ้าไปลงลำคาญมันวุ่นวายมันหลายขั้นตอนมันหลายอย่างเราไม่มีเวลาในการที่ไปทำแบบนี้แต่คนที่เขาคาดหวังเขาพึ่งพาเขาต้องการที่จะพึ่งพิงอิงอาศัยกับรัฐบาลในการช่วย แม้มันจะเงินไม่กี่บาท แต่มันก็ต่อชีวิตเขาไปได้อีกลมหายใจหนึ่งที่มันจะสามารถทำให้เขาเข้าใจในระบบการใช้ชีวิตเขาได้ง่ายขึ้น แต่ทีนี้พอเวลารัฐบาลเป็นแบบนี้ก็ต้องกลับไปทบทวนตัวเอง คือเราอย่างการศึกษาธรรมะเนี่ยเราศึกษาเพื่อทบทวนตัวเอง ดังนั้นรัฐบาลฟังเสียงประชาชนก็เพื่อทบทวนตัวเอง อาจารย์ฟังเสียงพระพุทธเจ้าเพื่อทบทวนตัวเอง รัฐบาลก็ต้องฟังเสียงประชาชนเพื่อทบทวนตัวเองว่าตัวเองเนี่ยทำผิดทำพลาดในเรื่องไหนก็ต้องรีบแก้ไข ทีนี้ถ้ามัวแต่ช้าอึดอาดมันก็จะเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจแก่ประชาชน ทีนี้ความเป็นภาวะผู้นำเนี่ยรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจกับพี่น้องประชาชนไหมถ้าตัวเขาเองไม่รู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจกับพี่น้องประชาชนวางใจแบบช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแก้ทีหลังช้าๆหน่อยก็ไม่เป็นไรอันนี้มันก็สะท้อนถึงภาวะของความเป็นผู้นำว่าเราจะพึ่งพิงอิงอาศัยคนแบบนี้ไม่ได้แล้วตัวเขาเองก็ไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอในการที่จะเป็นผู้นำเพราะเขาไม่มีความเดือดร้อนร่วมกันกับพี่น้องประชาชนซึ่งมันตั้งกี่ล้านคนมันเป็นเกือบ10 ล้านคนที่มันหายไปจากระบบที่มันไม่ได้ตามระบบที่มันควรจะเป็นเพราะนั้นก็ต้องรีบวางแผนไม่ใช่มัวแต่ช้าตามกระบวนการเดี๋ยวขอเล่นประชุมอะไรมันประชุมกันมันยังไม่สละตะอีกเหรอมันยังไม่ตกตะกอนตามความเป็นจริงเหรอเพราะนั้นก็ต้องเร่งรีบร้อนในการทำเพราะว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนคนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือผู้นำถ้าในชาดกเขาเรียกว่าสมัยพุทธกาลเนี่ยเวลาประชาชนเดือดร้อนเนี่ยคนที่เดือดร้อนที่สุดคือพระอินทร์แล้วบัลลังก์พระอินทร์ร้อนแล้วคำถามคือผู้นำเป็นแบบนี้หรือเปล่าเดือดร้อนใจแทนพี่น้องประชาชนไหมบริหารจัดการเพื่อพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนแล้วเอาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไปใส่ใจตัวเองจริงๆหรือเปล่าถ้าใส่ใจจริงเรื่องทุกเรื่องมันจะออกมาเร็วมากมันจะแก้ไขกระทันหันทุกอย่างมันจะต้องออกมารวดเร็วแต่จะไม่รู้ว่ามันเร็วหรือไม่เร็วมันช้าหรือยังไงอาจารย์ไม่รู้เรื่องนี้เพราะฉะนั้นถ้าใส่ใจจริงมันควรจะต้องหาข้อยุติโดยไร้ข้อกังขาและรวดเร็วนะครับขอนิดนึงมันมีเรื่องตลกที่น่าสลดใจถ้าลองคิดดูนะครับตอนนี้นายกอยู่ที่จีนคุยเรื่อง AI รัฐมนตรีดีก็จะมี THAI Passport ข่าวบริษัทจะมาลงทุน Data Center ก็เต็มไปหมดแต่ในขณะเดียวกันระบบคัดกรองบัตรคนจนของเรายังไม่ไปไหนเลยน่าคิดนะฮะคุณผู้ชมครับก็ต้องดูนะฮะการใส่ใจในแต่ละเรื่องเนี่ยใส่ใจมากน้อยแค่ไหนเช่นเดียวกันกับโรงเบียร์มรณะนะที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วกว่า33 คนนะครับคุณผู้ชมใส่ใจแค่ไหนในการแก้ไขปัญหาคุณผู้ชมครับมันเกิดขึ้นแล้วมันปลายเหตุถูกต้องไหมครับแต่ต้นเหตุจริงๆมันเกิดขึ้นเพราะอะไรมีหลายคนตั้งคำถามเหมือนกันนะครับก็เพราะการตรวจสอบไม่ได้มาตรฐานไงสวยบังตาหรือเปล่าจนทำให้เกิดโศกนาฏกรรมนะครับเอาละมาถึงตอนนี้ก็มีภาพออกมาที่เป็นเจ้าของร้านนะฮะที่สามารถสื่อสารกันได้โดยการเขียนออกมานะครับบอกว่าเขาออกมาได้แล้วแต่กลับเข้าไปช่วยลูกค้าออกมาคนสุดท้ายเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสนี่นะฮะมีภาพด้วยนะครับคุณผู้ชมแต่ในความเป็นจริงแล้วการดูแลเยียวยาผู้เสียชีวิตครอบครัวผู้เสียชีวิตกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บกับเงินที่ติดบัญชีอยู่แค่300,000 กว่าบาทไม่เกิน400,000 บาทของเจ้าของบัญชีนั้นผมพูดตรงๆนะฮะผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเขาดูแล้วเขาก็ไม่รู้จะไปพึ่งทางไหนแล้วนะครับแต่ที่แน่ๆทางตำรวจต้องไปสืบเส้นเงินนะฮะว่ารายได้ที่เข้ากระเป๋าเขามีการยักย้ายถ่ายเทออกไปหรือไม่ถ้าออกไปที่ไหนมีหุ้นลมหรือไม่พักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์ประเด็นนี้กันครับสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสแก้ลมวิงเวียนยาหอมเม็ดซองแดงเวชพงศ์โอสถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปถามกันต่อนะครับคุณผู้ชมโทรไปเทียนพูดคุยกันต่อนะฮะกับอาจารย์โก้และอาจารย์เบียร์นะครับคุณผู้ชมบางท่านถามว่าตกลงท่านไหนเป็นท่านไหนกันแน่นะครับอาจารย์เบียร์ใส่แว่นนะฮะอาจารย์โก้ไม่ได้ใส่แว่นนะครับตอนนี้แยกเป็น2 ฝั่งจะได้เห็นชัดเจนขาวกับดำนะครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะเพิ่มเติมนิดนึงนะสำหรับบัตรคนจนนะฮะที่พอท่านไปตรวจสอบแล้วทำไมฉันไม่ได้เนี่ยสามารถอุทธรณ์ได้นะฮะอาจารย์เบียร์นี่เพิ่มเติมคำถามนะฮะ
ก็คือยื่นขอทบทวนสิทธิ์วันที่ 17 ถึง 31 กรกฎาคมนี้นะครับผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์สามารถยื่นเรื่องขอทบทวนสิทธิ์ได้ 4 ช่องทางก็คือแอปพลิเคชันเป๋าตังแอปพลิเคชันทางรัฐเว็บไซต์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือหน่วยงานรับลงทะเบียน 5 ธนาคารนะครับคุณผู้ชม 2. ยื่นเอกสารแก้ไขข้อมูลก็คือภายใน 16 สิงหาคมนี้หลังจากกดยื่นทบทวนสิทธิ์ในระบบแล้วผู้ลงทะเบียนจะต้องไปติดต่อหน่วยงานที่ตรวจสอบคุณสมบัติของคุณไม่ผ่านนะครับเพื่อทำการแก้ไขข้อมูลหรือส่งเอกสารเพิ่มเติมให้ถูกต้องสมบูรณ์ และ 3. รอประกาศผลการทบทวนสิทธิ์นะฮะก็คือ 21 กันยายนกระทรวงการคลังจะประกาศผลการอุทธรณ์อีกครั้งผ่านช่องทางต่างๆนะครับและเริ่มใช้สิทธิ์คือวันที่ 1 ตุลาคมเริ่มใช้สิทธิ์กันอย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสในการอุทธรณ์ก็ตกเป็นภาระของประชาชนแล้วครับที่ท่านต้องไปยื่นอุทธรณ์เองนะครับในประเด็นนี้อันนี้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับมาต่อกันฮะคุณผู้ชมครับเพลิงไหม้โรงเบียร์ณลาดพร้าวนะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นโศกนาฏกรรมนะฮะซึ่งทางด้านของท่านพลตำรวจโทสยามบุญสมนะฮะท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับก็ออกมาให้ข้อมูลความคืบหน้าเขาบอกว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยน่าจะมาจากการใช้กระแสไฟฟ้าเกินขนาดนะครับจนทำให้มันลัดวงจรส่วนความคืบหน้าของเรื่องที่ต้องติดตามกันก็คือเรื่องของเส้นเงินของกลุ่มหุ้นลมครับเพราะเอกสารจดทะเบียน1 ล้านบาทนะครับเป็นเอกสารที่มีชื่อ2 คนนะครับก็คือคุณสุวิชาเจ้าของร้านและคุณแม่แค่2 คนเท่านั้นครับแต่เปิดร้านมา3 ปีมีรายรับเข้าทุกวันพี่สาวของคุณสุวิชานะฮะก็คือเข้าเงินเข้าของพี่สาวคุณสุวิชาแต่ว่าไปเหลือเงินในบัญชีของน้องชายนะครับคุณสุวิชาแค่ 300,000 ถึง 400,000 บาทเท่านั้นเงินก้อนนี้ถูกนำมากระจายเยียวยาเบื้องต้นให้ครอบครัวผู้เสียชีวิต33 รายก็คือคนละ10,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมคนเจ็บนี่ยังไม่ได้รับการเยียวยานะเพราะเขามีเงินอยู่แค่นั้นตำรวจก็ต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินย้อนหลังทั้งหมดนะครับเพื่อหาว่ารายได้จริงๆเนี่ยถูกโอนไปที่ใครหรือว่ามีบุคคลอื่นหรือว่าหุ้นลมอื่นๆหรือเปล่าที่ไม่มีชื่ออยู่ในเอกสารเข้ามารับผลประโยชน์ด้วยหรือไม่ขณะที่ความเคลื่อนไหวของเจ้าของร้านชื่อว่าคุณสุวิชาและชื่อเล่นเขาชื่อนายนะฮะคุณนายเนี่ยนะครับล่าสุดเขียนข้อความสื่อสารออกมามีไหมเอาข้อความขึ้นมานี่คุณนายเขาอย่างนี้คนนี้นี่เขาเขียนอย่างนี้ผมออกมาได้แล้วใช่ไหมฮะเขาเขียนว่าผมออกมาได้แล้วแต่ใช่ไหมเข้าไปช่วยลูกค้านี่แหละครับเข้าไปช่วยลูกค้าออกมาคนสุดท้ายเนี่ยครับซึ่งไปสอดคล้องกับภาพตอนที่รถกู้ภัยมาถึงก็เห็นเจ้าของร้านนี่แหละครับนี่ถอดเสื้อโบกรถอยู่ด้านนอกก่อนตัดสินใจวิ่งกลับเข้าไปในร้านอีกครั้งหนึ่งจนสุดท้ายทำให้เขาบาดเจ็บสาหัสการที่คุณนายเจ้าของร้านวิ่งฝ่ากองเพลิงกลับไปช่วยลูกค้าจนตัวเองสาหัสอันนี้เป็นมุมที่ก็มีสังคมบางส่วนก็ชื่นชมนะครับถึงความรับผิดชอบแต่อีกมุมหนึ่งนะครับต้นตอของการเกิดเหตุนี่แหละมันเกิดมาจากอะไรล่ะใช่ไหมฮะก็ต้องไปสืบสวนสอบสวนต่อไปแต่คนก็คาดการณ์ว่าอาจจะเกิดจากความไม่รัดกุมไม่มีมาตรฐานของการทำร้านหรือเปล่าอาจารย์เบียร์ความกล้าหาญของเขาความเสียสละก็คือใจของเขาที่รับผิดชอบกลับไปช่วยลูกค้ากับการที่เขาทำร้านที่อาจจะไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่ามันหักล้างกันได้ไหมคือความเป็นจริงมันต้องแยกกันเป็นคนละประเด็นเหมือนหลักการพุทธศาสนาเนี่ยเวลาแยกจะแยกเป็นประเด็นบุญก็ส่วนบุญบาปก็ส่วนบาปเช่นเดียวกับคุณงามความดีดีก็ส่วนดีไม่ดีก็ส่วนไม่ดีเพราะฉะนั้นส่วนที่เขาต้องรับผิดชอบก็ต้องรับผิดชอบแต่ก็น่าเห็นใจที่ตอนนี้เขากำลังเจ็บอยู่ก็ควรจะต้องเห็นใจอันนี้เพราะว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่ประสบเพลิงแต่สุดท้ายแล้วมันเป็นไปตามเหตุของผลของการกระทำถ้ามันเกิดจากการกระทำที่เกิดจากร้านที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ผิดตามหลักแล้วไปเกิดการกินสวยใต้โต๊ะกันจนเปิดร้านออกมาได้แล้วสุดท้ายเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นจนทำให้เกิดผู้เสียหายทั้งเสียชีวิตเองก็ดีทั้งบาดเจ็บก็ดีเนี่ยตัวนี้เขาก็ต้องรับผลจากการกระทำเพราะนั้นความเห็นใจก็ต้องแยกออกเรื่องหนึ่งหลักการและเหตุผลที่จะต้องรับผลจากการกระทำก็ต้องแยกออกอีกเรื่องหนึ่งเพราะนั้นต้องแยกออกจากกันเพราะนั้นอาจารย์คิดว่าคนไทยเราทุกคนมีความเมตตาหลักของความเมตตาคือต้องเห็นใจเป็นเรื่องธรรมดาแต่หลักของความเป็นจริงก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงว่าถึงเวลาที่เขาต้องรับผิดชอบเขาก็ต้องรับผิดชอบจากผลของการกระทำความประมาทเลินเล่อความประมาทที่เกิดจากการอยากได้ทรัพย์โลภเพ่งเล็งว่าต้องเปิดร้านแต่ให้ถูกต้องเพื่อลงทุนให้มันประหยัดที่สุดเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยสามารถทำธุรกิจประกอบกิจการได้ตัวนี้เขาก็ต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้นให้แยกเป็นเรื่องๆดีที่สุด
แยกกันอย่ามาผสมกัน ใช่ นะครับมันอาจจะหักล้างอะไรกันไม่ได้นะฮะ หักล้างไม่ได้ แต่จริงๆในประเด็นเนี้ยประเด็นโรงเบียร์เนี่ยอาจารย์เบียร์ก็โดนดราม่าทัวร์ลงเยอะ ใช่ ค่อนข้างหนักนะในวัน 2 วันที่ผ่านมา ใช่ เอาอย่างผมตัดภาพไปอาจารย์โก้บ้างดีกว่านะครับ ฝาแฝดของอาจารย์เบียร์นะครับเปิดโรงเบียร์มา 3 ปีคนแน่นทุกวันนะฮะแต่พอไฟไหม้ปั๊บเงินเหลือในบัญชีแค่ 300,000 กว่าบาท อาจารย์โก้ด้วยความเป็นจริงฮะหลายคนเนี่ยแม้แต่คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่บอกเฮ้ยร้านใหญ่โตขนาดนี้เปิดกิจการได้ขนาดนี้ มีคนที่เป็นอยู่ในชื่อแค่ 2 ชื่อเองเหรอมันเป็นไปได้ไหมฮะอาจารย์โก้มองยังไงในประเด็นนี้ ก็คือมี 2 ชื่อเป็นไปได้ แต่หุ้นลมก็เป็นไปได้เยอะ และบัญชีที่มี300,000 บาทก็เป็นไปได้ แต่เป็นไปได้แค่ในบัญชีนั้นบัญชีเดียว มันมีหลายบัญชีได้นะครับทีนี้เรื่องนี้ผมอยากจะชวนคุยแบบนี้ คือเวลาผมมาคุยเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้าวแกง40 บาทอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมมักจะโยงไปถึงปัญหาก็คือระบอบอุปถัมภ์นะครับผมอยากจะโยงเรื่องนี้ไประบอบอุปถัมภ์เหมือนกันเรื่องไฟไหม้เนี่ยจะอธิบายให้ฟังนะครับก็คือมีสมัยที่ไม่ว่าผมหรือคุณทิงเองก็เที่ยวกันอย่างโชคโชนใช่ไหมฮะสมัยเก่าเรา ใช่ เพราะฉะนั้น สมัยตอนเราเด็กๆ สมัยเราเด็กๆ ย้อนกลับไป ะครับ หลายปีเหมือนกัน ซึ่งก็ถามกันตามตรง แล้วก็ถามท่านผู้ชมกันตามตรง ในบรรดาร้านที่พวกเราไปเที่ยวเนี่ยมีร้านไหนบ้างที่ตอนที่เราเที่ยวเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในร้านนี้ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นใบอนุญาต เราเข้าใจว่ามันถูกต้องตามกฎหมาย เราเข้าใจ เราไม่พูดตามตรงเราไม่รู้หรอกแต่เราก็ไปเที่ยว เราไม่ได้สนใจด้วย แต่เราก็ไป ซ้ำ เที่ยวเราก็เป็นนักเที่ยวเราก็ไปเที่ยวใช่ไหมครับแต่ก็คือว่าใบอนุญาตร้านอาหารผับหรือว่าเป็นไนท์คลับเราก็ไม่รู้นะครับหรือว่าเรารู้เพราะว่าเรารู้ที่ตั้งสถานที่นะครับหรือแม้กระทั่งมาตรฐานความปลอดภัยความปลอดภัยประตูหนีไฟอยู่ตรงไหนมีไฟสติงกุชเชอร์อยู่ตรงไหนทุกอย่างเนี่ยก็คือว่ามันมีปัญหาหมดนั่นแหละทีนี้มันมีปัญหาหมดเพราะอะไรหนึ่งก็เพราะว่าเจ้าของไม่ใส่ใจไม่ดูแลโกงคอร์รัปทุจริตอะไรก็ว่าไปแต่คำถามอีกคำถามนึงก็คือว่าแล้วเจ้าของก็ทำอย่างนั้นได้ยังไงคำตอบก็ง่ายๆทุกคนก็รู้ดี เพราะว่ากฎหมายอนุญาตให้ทำผู้บังคับใช้กฎหมายอนุญาตให้ทำด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่อาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเรื่องไฟไหม้ตรงนี้สำหรับผมแล้วผมมองว่าไม่ใช่เป็นความผิดเพียงแค่เจ้าของแต่เป็นความผิดของภาครัฐด้วยที่ปล่อยให้มีการประกอบกิจการร้านแบบนี้โดยมาตรฐานความปลอดภัยไม่ได้เข้าเกณฑ์และมาตรฐานความปลอดภัยนั้นมันเป็นความรับผิดชอบของภาครัฐอย่าลืมนะครับสังคมทุกสังคมบนโลกใบนี้เรามาอยู่ร่วมกันได้มันมี social contract สัญญาทางสังคมนั่นก็คือประชาชนมาอยู่ในสังคมนี้เรายินดีจะจ่ายภาษีให้คุณที่เป็นภาครัฐแต่สิ่งที่คุณจะต้องมอบให้เราขั้นต่ำสุดขั้นเบสิกสุดนั่นก็คือความปลอดภัยและความมั่นคงเพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปเที่ยวเราจะไปเมาเราจะไปอะไรก็แล้วแต่นั่นคือสิทธิที่เรามีตามกฎหมายแต่สถานที่ที่เราไปเที่ยวเราไปเมาเนี่ยภาครัฐมีความรับผิดชอบที่จะต้องดูแลให้มันปลอดภัยและถ้ามันไม่ปลอดภัยโดยเหตุสุดวิสัยภาครัฐไม่เป็นไรแต่ถ้ามันไม่ปลอดภัยเพราะว่ามีไฟเกิดขึ้นมาและมาตรฐานความปลอดภัยในร้านมันไม่ได้และมันไม่ได้เพราะว่าภาครัฐเพิกเฉยภาครัฐคุณต้องรับผิดชอบถ้าอาจารย์โก้พูดอย่างนี้นั่นหมายความว่าการเยียวยาอาจารย์โก้มองว่ารัฐควรจะมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบเยียวยาด้วยหรือเปล่าเพราะนี่เป็นประเด็นสำคัญที่กลายเป็นดราม่าใหญ่โตเหมือนกันนะที่อาจารย์เบียร์นะฮะโดนก่อนหน้านี้เหมือนกันว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยมันต้องน่าที่รับผิดชอบต้องเป็นเจ้าของร้านสิแล้วภาครัฐทำไมต้องเอาเงินของภาษีประชาชนไปเยียวยาสำหรับผมแล้วไม่ใช่แค่เยียวยาสำหรับผมแล้วต้องดูด้วยว่าใครหน่วยงานไหนรับผิดชอบพื้นที่ตรงนั้นแล้วก็จะต้องมีการลงโทษอีกนั่นแหละนะครับทุกปัญหาในประเทศไทยผมจะโยงเข้าไปเป็นปัญหาระดับชาติหมดเพราะว่าอะไรครับนี่คือตัวอย่างอันหนึ่งที่เราได้เห็นว่าในเมื่อการบังคับใช้กฎหมายนั้นหละหลวมหรือว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนมันทำให้คนเสียชีวิตมากมายบาดเจ็บมากมายและถ้าเราพูดถึงกฎหมายที่หละหลวมหรือมีผลประโยชน์ทับซ้อนมันมีทั่วทุกหนแห่งในประเทศของเราใช่ไหมครับมันมีทั่วทุกหนแห่งและยามมีอะไรหายนะเกิดขึ้นสิ่งที่เป็นหายนะนั้นมันก็จะถูกคูณถูก plus ไปขึ้นเรื่อยๆมันก็จะหายนะทั้งประเทศเอาง่ายๆโยงกับเรื่องโกงข้อสอบได้เลยถ้าคุณโกงข้อสอบมาและคุณมามีตำแหน่งหน้าที่ในพื้นที่เขตแห่งหนึ่งคุณจะถอนทุนคุณก็เก็บสวยในร้านต่างๆนานาและก็ปล่อยให้เขาทำแบบนี้มาตรฐานไม่ถึงคุณก็รับสวยไปใช่ไหมครับและสุดท้ายแล้วไฟไหม้คนก็ตายกันเยอะแยะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันมาจากการโกงมันมาจากระบบอุปถัมภ์ของประเทศไทยเพราะฉะนั้นไอ้ร้านตรงนี้ที่ลาดพร้าวมันเป็นแค่หนึ่งตัวอย่าง
ในนับพันนับหมื่นนับแสน ซึ่งเราหวังว่าจะไม่มีเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นในที่อื่นๆ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมันก็จะลงเอยแบบนี้แหละ แบบนี้ก็คือว่าเจ้าของร้านไม่ได้มาตรฐาน เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่กำกับดูแลปล่อยให้เกิดขึ้นได้ เมื่อสักครู่นี้เหมือนอาจารย์เบียร์จะเห็นด้วยกับสิ่งที่อาจารย์โก้พูดนะผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวมาฟังอาจารย์เบียร์อธิบายในประเด็นนี้เพิ่มเติมนะครับรวมถึงท้ายสุดแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมการเยียวยาแน่นอนแหละเจ้าของเขาก็ต้องเยียวยาแต่ถ้ามุมของการรับผิดชอบที่อาจารย์โก้พูดนะครับว่าภาครัฐเองคนที่รับผิดชอบเองก็ต้องรับผิดชอบเช่นเดียวกันอาจารย์เบียร์มองประเด็นนี้ยังไงเดี๋ยวพักสักครู่นะครับแล้วยังกลับมาพูดถึงประเด็นของปลาหมอคางดำนะฮะในปลากระป๋องตกลงเนี่ยเราจะเชื่อหน่วยงานไหนดีฮะว่าตกลงมันคืออะไรกันแน่พักสักครู่ครับสนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อย มีประโยชน์ถูกใจเหมียว กลับมากันต่อนะครับถกไปเถียงในช่วงนี้ครับอยู่กับอาจารย์โก้และอาจารย์เบียร์นะฮะพูดคุยกันต่อเลยนะครับอาจารย์เบียร์ผมเข้าใจเลยนะฮะดราม่าทัวร์ลงเยอะเหลือเกินกับประเด็นเรื่องของโรงเบียร์ที่ไฟไหม้นะครับแต่ถ้าฟังแบบเต็มๆก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยนะว่าในการอธิบายของอาจารย์เบียร์มันคืออะไรยังไงแต่เอาละมาถึงตรงนี้นะครับอาจารย์ยังยืนยันว่าสุดท้ายเนี่ยคือรัฐไม่ต้องรับผิดชอบจริงๆต้องเป็นเจ้าของร้านในการรับผิดชอบคือในมุมมองของอาจารย์ที่บอกว่ารัฐต้องไม่ควรรับผิดชอบเนี่ยก็คือในมุมของมหาภาคอาจารย์เข้าใจตอนที่เขามาสัมภาษณ์เนี่ยเราก็จะว่าจะไปอุดหนุนพิเศษที่ไม่ใช่สิทธิพื้นฐานเราก็เลยว่าไม่ควรเพราะว่ามันไม่ควรจะภาษีประชาชนเนี่ยภาพรวมเนี่ยมาทำกับจัดการกับตรงนี้แต่ถ้าเป็นสิทธิพื้นฐานควรต้องทำอยู่แล้วเพราะมันเป็นสิทธิพื้นฐานที่ทุกคนพึงได้รับแต่ทีนี้อาจารย์ชี้ประเด็นไปอีกจุดประเด็นหนึ่งซึ่งไม่ค่อยมีคนพูดถึงก็คือประเด็นที่บอกว่าต้องไปกระชากอีคนที่มารับสวยกันออกมาแล้วไปยึดทรัพย์มาเลยตรงกับที่อาจารย์โก้ใช่คือที่อาจารย์พยายามสื่อสารว่าน่าจะก็สัมภาษณ์เรื่องนี้นะว่าไปเอาคนทำผิดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องใครไปเอามันออกมาแล้วให้คนนั้นมารับผิดชอบแล้วรับผิดชอบไปเลยเพราะบางทีไปโยนให้รัฐแต่รัฐสุดท้ายมันต้องรับผิดชอบอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติที่ต้องรับผิดชอบเพราะมันคือเจ้าหน้าที่ของรัฐแต่ทีนี้ทุกครั้งรัฐรับผิดชอบเสร็จปุ๊บมันมีคนรับผิดไหมล่ะมันไม่มีไงประเด็นมันหายวันนี้สติก้าหาเจ้าหน้าที่รับผิดชอบได้ยังมันหายหัวไปไหนกันมันไปตายที่ไหนกันทุกวันนี้มันไม่มีไงเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์พยายามพูดบอกว่าอาจารย์พูดถูกแต่ผิดเวลามันจะผิดเวลาได้ไงในเมื่อถ้าไม่พูดเวลานี้ที่มันกำลังเป็นประเด็นอยู่แล้วมันจะพูดเวลาไหนเพราะฉะนั้นเราเข้าใจผู้สูญเสียแต่เราก็ต้องเข้าใจว่าเราจะพยายามป้องกันเมื่อไม่เกิดการสูญเสียเกิดขึ้นอีกในอนาคตเพราะฉะนั้นคนที่ควรเยียวยาเช่นร้านค้าก็ต้องเยียวยาร้านค้าเป็นคนสำคัญเพราะคุณเอาเงินไปยัดเขาคุณเอาเงินไปวัวเขาบางทีเจ้าหน้าที่อยู่เฉยๆซึ่งมันพร้อมจะรับไงเอาเงินให้มันก็รับเลยไงมันก็อำนวยความสะดวกซึ่งมันเป็นการช่อฉนช่อโกงเป็นการทุจริตเขาไม่ควรทำอยู่แล้วก็ต้องไปกระชากมันออกมาอย่างที่อาจารย์บอกนี่คือสิ่งที่อาจารย์สื่อสารว่าต้องหาคนรับผิดเพราะฉะนั้นถ้าเรามัวแต่เอาภาษีไปจ่ายใครก็ได้อย่างเงี้ยซึ่งเขาจะเป็นสิทธิพื้นฐานหรือเป็นสิทธิ์อะไรก็แล้วแต่มันเป็นสิทธิ์อยู่แล้วแต่คำถามคือสุดท้ายรัฐบาลก็จะมาไล่บี้กับพวกเราเก็บภาษีเพิ่มเพราะไม่มีเงินจะจ่ายต้องไปกู้มันจะมีอะไรแบบนี้ไปตลอดเพราะฉะนั้นเวลานั้นรัฐบาลควรจะต้องทบทวนว่าตัวเองจะต้องเอาคนที่เกี่ยวข้องมายึดทรัพย์แล้วเอาเงินเข้าคลังอันนี้สำคัญมันจะทำได้ไหมก็นั่นไงเนี่ยมันจะทำได้ไหมเคสเนี่ยเนี่ยผมอยากเห็นเหมือนกันว่าเคสเนี่ยมันต้องอยู่ที่รัฐบาลไงว่าจะจัดการยังไงแล้วสุดท้ายแล้วคำถามว่าเยียวยามึงได้เงินกันหรือยังทุกวันเนี่ยน้ำท่วมได้ครบหรือยังพระได้หรือยังเด็กได้หรือยังอะไรต่างๆนานาได้กันแล้วหรือยังสุดท้ายมันพูดว่าจะรับผิดชอบแต่ได้กันไหมล่ะคำถามสุดท้ายก็กลับไปที่เดิมว่าพูดกันบอกว่าเยียวยาเยียวยาเยียวยาได้กันสักบาทหรือยังหรือได้สมเหตุสมผลตามตารางที่วางไว้ไหมสุดท้ายมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างบางคนก็รู้สิทธิ์ไม่รู้สิทธิ์บางคนก็เสียสิทธิ์อะไรกันไปบ้างมันลุยฉุยแฉะไปหมดมันไม่มีการจัดการบริหารจัดการมันไม่มีการโปรโมทแม้แต่อาจารย์เนี่ย FC หลายๆคนที่เห็นด้วยกับอาจารย์บางคนมันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีสิทธิ์พื้นฐานตรงนี้อยู่เวลามันเจอเรื่องแบบนี้ไม่มีการไปร้องเรียนไม่มีอะไรพอเวลาไม่มีเหตุการณ์ก็ไม่รู้เรื่องเพราะการประชาสัมพันธ์ที่ไม่ดีการโปรโมทที่ไม่ดีความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องที่มีรัฐบาลไม่บอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไม่ชี้แจงทำหลบซ่อนกลัวจะเสียผลประโยชน์กลัวจะเสียเงินออกจากหน่วยงานของตัวเองก็ปิดปากเงียบไม่พูดไม่ประกาศไม่โฆษณาเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันหมกเขาเรียกอะไรมันซ่อนหลบในกันเต็มไปหมดอาจารย์เบียร์ในทางธรรมในทางศาสนาเราอยู่ในยุคนี้คือยุคอะไรยุคมืดมากเลยป่ะฮะก็ยุคเสื่อมมันดูเสื่อมขนาดนี้ใช่มันเป็นยุคเสื่อมอยู่แล้วเดี๋ยวพอเรื่องนี้นะพูดตรงๆนะอาจารย์ก็พอเรื่องนี้พอเงียบไปนะ
เพราะตอนนี้ข่าวดังใช่ไหมครับแต่พอเวลาผ่านไปเงียบไป มันก็จะเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่คล้ายๆกับอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นซันติก้าไม่ว่าจะเป็นมา u ์ t เ i นบีมา u ์ t เ i นบีเนี่ยคุณแม่คนหนึ่งที่เขาเสียลูกไปฮะ4 ปีแล้วนะทุกวันนี้ยังไม่ได้เยียวยาสักบาทนะเขาทนทุกข์ทรมานอยู่เนี่ย4 ปีผ่านไปแล้วนะฮะเคสนี้จะเป็นคล้ายๆแบบนั้นอีกหรือเปล่าคือพอเรื่องเงียบไปปุ๊บทุกคนไม่ใส่ใจแล้วไงก็ไปดราม่าอย่างอื่นละเรื่องนี้ก็เงียบไปแล้วก็ไม่เกิดการเยียวยาขึ้น ใช่ถูก นี่คือ ต้ ยุ อง คเสื่อม ใช่เพราะอันนี้อย่างที่เราคุยกันว่าทุกคนออกมาเรียกร้องเขาต้องได้รับเยียวยาก็ใช่ต้องได้รับตามสิทธิ์แต่ได้ไหมล่ะคำถาม อันนี้ตรงประเด็นนะครับ เพราะว่ามันไม่ควรจบที่เงินของประชาชน มันควรจะจบที่มีคนติดคุก มีคนยึดทรัพย์ และจบยิ่งไปกว่านั้นอีก จบที่ปฏิรูปโครงสร้างราชการโครงสร้างการเมืองสักทีมิฉะนั้นมันก็จะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกเยียวยาไหมเยียวยาแต่ต้องติดคุกต้องยึดทรัพย์และต้องปฏิรูปด้วยมิฉะนั้นประเทศของเราก็เสื่อมอย่างที่เป็นอยู่ทุกวัน แต่ปฏิรูปเนี่ยมันมักจะมาเล็กกว่าคำว่าผลประโยชน์นะ มันเล็กกว่ามากครับ ผลประโยชน์มันใหญ่กว่าคำว่าปฏิรูปไงฮะ คือปฏิรูป มันก็เลยปฏิรูปไม่ได้สักทีเพราะผลประโยชน์มันทับอยู่หรือเปล่า คือปฏิรูปมันมาพร้อมกับเสียตังค์แต่ผลประโยชน์มันมาพร้อมกับได้ตังค์นั่นคือ ความแตกต่าง อาจารย์เรายังจะอยู่ในสังคมนี้ต่อไปใช่ไหมอาจารย์ ก็มันต้องอยู่ใช้ทำยังไง ก็ในเมื่อมันเป็นแบบนี้ก็ต้องเป็นไป เราก็ต้องเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน อย่างเหตุการณ์อย่างเงี้ยอาจารย์ก็ยังมีการพูดทิ้งท้ายไว้ในคลิปวันนั้นด้วยซ้ำว่าถ้าเป็นอาจารย์ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยตอนนี้หาอะไรเยียวยาเขาไม่ได้ เปิดรับบริจาคไหมก็เวลาน้ำท่วมก็อย่างให้เปิดบริจาคได้นี่ก็ถ้ามันจะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันก็เปิดรับบริจาค ครับ อาจารย์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยรับบริจาคด้วย ครับ แล้วก็จะช่วยถ้าช่วยได้บรรเทาภัยพิบัติแก่ใครได้ เราสามารถช่วยได้ก็ช่วยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเมตตาธรรมต่อกันอย่างเงี้ย โอเคครับคุณผู้ชมสกายคิวอาร์โค้ดนะฮะเดี๋ยวไปต่อกันที่ออนไลน์นะครับเวลาทีวีหมดลงแล้วนะครับไปเทโรดิจิทัลใน YouTube นะฮะ Facebook ถกไม่เถียงนะครับยังมีประเด็นเรื่องของปลาหมอคางดำนะที่อยู่ในปลากระป๋องนะฮะสองหน่วยงานไม่เหมือนกันนะครับเอกชนบอกว่านี่คือปลาหมอคางดำมี DNA ตรวจสอบชัดเจนนะครับแต่หน่วยงานภาครัฐบอกว่ามันไม่ใช่นะมันคือปลานิลตรวจสอบยังไงดูด้วยตาเปล่าก็สามารถรู้ได้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเจอกันในออนไลน์และยังมีเรื่องของโกงข้อสอบอีกนะฮะ ครับผม ขอบคุณทางทีวีก่อนนะครับอาจารย์เบียร์ครับอาจารย์โคครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับกลับเข้ามาครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับและขอต้อนรับนะครับสมาชิกวุฒิสภานะครับรองศาสตราจารย์ดรนันทนานันทวโรพานครับสวัสดีครับอาจารย์ สวัสดี ครั ค่ะ บ สวัสดี ขอบคุณนะฮะที่มาร่วมกันสนทนาธรรมกับเรานะฮะพร้อมกับอาจารย์เบียร์คนตื่นทำนะและฝาแฝดของอาจารย์เบียร์นะ คนหลับ อาจารย์ ทำ โก้ ครับหลับ คนหลับทำนะ อาจารย์วรนัยวณิชกะนะครับคุณผู้ชมครับอาจารย์พิเศษวิชาการสื่อสารทางการเมืองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับมาพูดคุยกันต่อ เดี๋ยวก่อนที่จะไปประเด็นเรื่องของการโกงสอบนะครับ แล้วก็ปลาหมอคางดำด้วยนะครับผมอยากจะถามอาจารย์นันทนาเกี่ยวกับเรื่องของบัตรคนจนที่เราสนทนากันมาก่อนหน้านี้แล้ว ค่ะ รวมถึงเหตุการณ์ไฟไหม้โรงเบียร์ด้วยนะครับ ค่ะ เอาเรื่องของบัตรคนจนกันหน่อยนะฮะทั้งสองท่านน่ะวิเคราะห์ก่อนหน้านี้ว่าไอ้ระบบการคัดกรองอ่ะจาก 18 ล้านกว่าคนที่สมัครเข้ามามันหายไปครึ่งหนึ่งแหละแล้วบางคนพอไปตรวจสอบเสร็จปุ๊บอ้าวตกลงคุณลุงวัย62เขาบอกว่าเป็นนักศึกษา มันเท่ากับว่าต้องไปอุทธรณ์มันกลายเป็นว่าภาระมันถูกผลักมาให้ที่ประชาชนในการคัดกรอง แต่มองลึกไปกว่านั้นนะครับ มองลึกไปกว่านั้นนะครับ ที่ถูกคัดกรองออกเยอะๆเนี่ยเนื่องจากว่าอาจจะมีข้อจำกัดในงบประมาณหรือเปล่าเพราะใช้ตังค์กันเยอะเหลือเกินก็เลยเฮ้ยอันไหนที่พอจะตัดออกไปได้ก็ตัดมันมีความเป็นไปได้อย่างนั้นไหมครับ คือต้องอย่างนี้นะคะของเมืองไทยเราเนี่ยเรื่อง Database หรือเรื่องข้อมูลพื้นฐานเนี่ยมีปัญหา โดยเฉพาะยิ่งภาครัฐ เวลาเก็บข้อมูลเนี่ยเป็นข้อมูลที่คนโดยทั่วไปเนี่ยไม่เชื่อถือ แล้วก็การเก็บข้อมูลอันเนี้ยเดนก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ข้อมูลของบัตรคนจนอะไรเนี่ยนะเขาไปเก็บข้อมูลกันมาจากไหนอย่างไร อย่างที่บอกว่าคนอายุ 60 กว่าทำไมไปอยู่ในส่วนของนักศึกษา ครับ หรือว่ากระบวนการในการที่จะกำหนดเกณฑ์ ก็คือเกณฑ์ในการที่จะบอกว่าคนเหล่านี้จะอยู่ในเกณฑ์คนจน คุณก็กำหนดเกณฑ์ที่มันมาตรฐานมา ซึ่งเรายังไม่เห็นเลยว่าเกณฑ์ที่มาตรฐานเขาคืออะไร เพียงแต่ว่าพอไปเจอใครที่มีรถ ซึ่งก็ไม่ได้ไปดูว่ารถเนี่ยมันเก่าขนาดไหน ต้องสาบานว่ารถหรือเปล่านะหรือว่ามีเงินไปซื้อมอเตอร์ไซค์ซึ่งก็กลายเป็นว่าคนเหล่านี้ไม่อยู่ในเกณฑ์ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเกณฑ์ชัดๆ ที่รัฐบาลเนี่ยเก็บข้อมูลมาเนี่ยมันน่าเชื่อถือแค่ไหน
นั่นคืออันที่หนึ่งตอนแรกที่บอกมา 18 ล้านก็แบบโอ้ทำไมคนจนประเทศไทยเยอะจัง แต่พอเวลาจะจ่ายจริงตัดครึ่งหนึ่งอันนี้แปลว่าอะไรแปลว่าเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ยไม่ชัดเจนอันที่สองก็คือเรื่องของข้อมูลพื้นฐานมันก็ไม่ชัดเจนแล้วพอถึงเวลาเนี่ยกลายเป็นว่าคนจนทั้งหลายเนี่ยต้องพยายามออกมาประจานความจนของตัวเองว่าฉันจนขนาดไหนแทนที่รัฐจะมีเกณฑ์ที่ถูกต้องแล้วก็คัดแยกคนให้เหมาะสมเพื่อที่จะมารับสวัสดิการอันนี้เห็นว่าเป็นการบกพร่องของรัฐแล้วที่เมื่อกี้คุณทินบอกว่าพอจะตัดเหลือ9 ล้านเนี่ยมันจะไปตัดโครงส่วนไหนเดนก็เกรงว่าที่ตัดเหลือ9 ล้านเนี่ยไอ้9 ล้านที่ถูกตัดออกเนี่ยไม่ใช่ฐานเสียงหรือเปล่ามันเป็นเรื่องของ ไปถึงนั่นเลยฮะการเมืองเลยนะ มันเป็นเรื่องนี้หรือเปล่าดิฉันก็ยังสงสัยอยู่ว่าไอ้ที่ตัดออกไปเนี่ยตัดได้ถึงครึ่งหนึ่งมันไม่ใช่ฐานเสียงที่จะต้องไปรองรับหรือเปล่าเพราะเราดูอย่างกรณีที่มีการจะทำอะไรบรรจุพยาบาลอาสาอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วจริงๆแล้วเนี่ยพยาบาลที่ยังรอบรรจุอยู่ 7,000 เนี่ยไม่สนใจแต่จะไปตั้งไอ้พยาบาลอาสาอะไรขึ้นมาอีก 15,000 คนก็จะเห็นได้ว่าไอ้การที่ทำแบบนี้มันตอบสนองกับฐานเสียงในพื้นที่ของตัวเองหรือเปล่าอันนี้รัฐบาลก็ต้องมีคำตอบด้วยว่าถ้าจะตัดสวัสดิการเนี่ยตัดด้วยเงื่อนไขอะไรแล้วก็คนที่ถูกตัดเนี่ยอยู่ในพื้นที่ต่างๆตามที่รัฐบาลกำหนดมาเนี่ยมันไม่ใช่ฐานเสียงของรัฐบาลหรือเปล่าอันนี้เป็นข้อสังเกตข้อสังเกตนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติมนะฮะบางท่านอาจจะยังไม่ทราบมาทวนความจำกันนิดนึงจริงๆไอ้บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเริ่มต้นอย่างเป็นทางการในปี 2560 นะครับในยุคของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็คือกินเวลามา9 ปีแล้วใช่ไหมตั้งแต่ปี 60 จนถึงปี 69 นะครับเขาบอกรัฐบาลอัดฉีดเม็ดเงินภาษีลงไปในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐน่ะจนถึงวันนี้มากกว่า 520,000 ล้านบาท 500,000 กว่าล้านบาทนะฮะในการเข้ามาอุ้มตรงนี้นี่คือข้อมูลเบื้องต้นให้คุณผู้ชมได้รับทราบคราวนี้ต่ออีกนิดนึงฮะอาจารย์นันทนาฮะเราไปต่อกันเรื่องของเพลิงไหม้โรงเบียร์กันหน่อยอาจารย์ทั้งสองท่านก็มองคล้ายๆกันมองตรงกันก็คือว่าจริงๆอ่ะภาครัฐมีส่วนเกี่ยวข้องนะในการรับผิดชอบความหมายคือคุณปล่อยให้สถานที่สามารถประกอบการแบบนี้ต่อไปไงใช่ไหมคุณอาจจะรับสวยหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามาตรฐานต่างๆเนี่ยต้องไปตรวจสอบว่ามันได้มาตรฐานหรือเปล่ามองดูแล้วด้วยตาเปล่ามันดูเหมือนก็ว่าไม่ค่อยมีมาตรฐานสักเท่าไหร่แต่ยังปล่อยผ่านให้สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้แล้วยังจริงยังมีแหล่งข่าวมีน้องๆมีที่รู้จักเนี่ยเขาก็เคยไปร้านนี้เหมือนกันมันนั่นหมายความว่าเปิดให้บริการได้โดยหลับตาข้างหนึ่งเพราะมีบางอย่างบังตาอาจารย์เรื่องสถานที่คล้ายสถานบันเทิงเนี่ยนะเขาใช้คำว่าคล้ายสถานบันเทิงเนี่ยมันเป็นปัญหาเรื้อรังนะคะแล้วก็จิ้มไปตรงไหนเนี่ยไม่ต้องพูดว่าโซนนิ่งมันมีทุกโซนมันมีทุกโซนแล้วมันก็เปิดกันอยู่มีทุกเขตมีทุกพื้นที่แต่ว่ากระบวนการในการที่บอกว่าเพิ่งไปตรวจมาตรวจยังไงสถานบันเทิงมันเปิดกลางคืนแล้วคุณไปตรวจกลางวันแล้วคุณก็ปล่อยผ่านมาซึ่งตรงนี้เกณฑ์ต่างๆเนี่ยมันก็บิดเบี้ยวไปแล้วเพราะว่าบอกว่ามันเป็นคล้ายสถานบันเทิงแล้วสุดท้ายเนี่ยเปิดให้มีดนตรีมีการเต้นรำมีการขายแอลกอฮอล์เกินเวลาอะไรต่ออะไรเนี่ยอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของระบบที่มีการตรวจสอบในภาครัฐต่างๆนะคะไม่ว่าอันเนี้ยจะพูดขึ้นกับกทมหรือว่าขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทยในพื้นที่ต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คนในพื้นที่เนี่ยเขารู้กันดีว่ามันผิดกฎผิดระเบียบแต่ก็ปล่อยกันมาจนกระทั่งเกิดโศกนาฏกรรมอันนี้ก็เป็นโศกนาฏกรรมใหญ่ครั้งที่3ของประเทศไทยแล้วที่มีคนตายเนี่ย20 30 40 50ในลักษณะสถานบันเทิงแบบนี้ใช่ค่ะแล้วนี่มันปล่อยกันมาได้ยังไงถ้าจะตรวจกันอย่างจริงจังเข้มงวดมันคงไม่เกิดปรากฏการณ์แบบนี้แต่เท่าที่ทราบเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมีคนร้องเรียนไปแล้วด้วยนะว่าลักษณะของทางหนีไฟอะไรต่ออะไรเนี่ยมันไม่น่าจะถูกลักษณะที่เป็นเกณฑ์ตามกฎหมายแล้วก็เป็นเกณฑ์ความปลอดภัยแต่ปล่อยกันมาได้อันเนี้ยนี่คือสังคมไทยที่เขาเรียกว่ามีการทุจริตกันทุกหย่อมย่าโกงกันเข้ากระดูกดำท
ทำกันจนกระทั่งกลายเป็นเรื่องปกติ ถ้าเผื่อสถานบันเทิงไหนที่ทำแล้วไม่ได้เป็นทำถูกกฎหมายอ่ะมันจะกลายเป็นเรื่องผิดปกติ มันเหมือนกับเรื่องผิดปกติเนี่ยทำจนเป็นเรื่องปกติ คนที่ทำถูกกฎหมายได้กลายเป็นผิดปกติไปแล้วสังคมไทย อันนี้เดนคิดว่าอันตรายมาก ถ้าเราปล่อยไปแบบนี้ก็คือมีการทุจริตกันทุกระดับ แล้วสุดท้ายเนี่ยคนที่รับบาปอันนี้ก็คือประชาชน ซึ่งเดนมองว่าเขามีสิทธิ์ที่จะไปหาความบันเทิงอะนะคะแล้วเขาก็ไม่รู้หรอกว่าไอสถานบันเทิง ใช่ ที่ผ่านการตรวจจากกทมมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นสถานที่ทำให้เขาเสียชีวิต ซึ่งอันเนี้ยเดนคิดว่าต้องกลับไปมองว่าระบบราชการของเราเนี่ยเป็นอย่างไร มีการตรวจสอบมีการดำเนินการแล้วมีการเอาจริงเอาจังเดนว่ากฎหมายมันมีอยู่แล้วล่ะว่าจะต้องใช้พื้นที่เท่าไหร่ในการที่จะแจ้งทางหนีไฟอะไรต่ออะไรเนี่ยแต่การบังคับใช้กฎหมายของเราเนี่ยเลวร้ายที่สุดการบังคับใช้กฎหมายของเมืองไทยไม่เกิดขึ้นจริงกฎหมายมีอยู่แต่ว่าไม่มีการบังคับใช้หลับตาข้างหนึ่งแล้วก็ปล่อยให้เกิดขึ้นซึ่งอันเนี้ยมันคือการทุจริตลงไปในระดับที่เรียกว่าเข้ากระดูกดำไปแล้วก่อนที่ผมจะไปที่อาจารย์เบียร์กับอาจารย์โก้นะครับอาจารย์นันทนาฟังดูแล้วมันสะท้อนความเป็นจริงของสังคมอย่างมากเลยนะฮะแล้วผมเชื่อว่าหลายทั้ง3ท่านคงเห็นด้วยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ว่าการทุจริตเนี่ยมันฝังอยู่ในมันกลายเป็นนอมไปแล้วอะฮะงั้นผมถามสั้นๆนะอาจารย์นันทนาในฐานะสวท่านคิดว่าไอการทุจริตในประเทศชาติของเราเนี่ยมันจะดีขึ้นไหมฮะหรือว่ามันจะแย่ลงจากนี้เป็นต้นมันจะแย่ลงไปเรื่อยๆ มันจะไม่ดีขึ้นเลยเหรอ ก็ดูสิคะว่าดัชนีรับรู้การทุจริตของเราเนี่ยจากอันดับ 96 นะคะแล้วเราก็มีรัฐธรรมนูญที่บอกว่าฉบับปราบโกงใช้มา10 ปีก็ปรากฏว่าอันดับโกงของเราขึ้นไป20 อันดับตอนนี้ไป116แล้วเรื่องของการปราบโกงเนี่ยมันอยู่ที่องคาพยพทั้งหมดนะมันจะต้องเริ่มต้นจากหัวถ้าหัวไม่สายหางไม่กระดิกลองไปถามดูสิคะว่าถ้าตอนนี้รัฐบาลจะบอกว่าลงมือจัดการเรื่องการโกงข้าราชการอะไรต่ออะไรเนี่ยประชาชนเขาเชื่อแค่ไหนทำโพลดูก็ได้ค่ะวันนี้ถ้าคุณทินยังไม่ได้ทำโพลนะลองทำโพลดูก็ได้มาทำโพลอะไรฮะลองถามดูสิคะว่าที่รัฐบาลบอกว่าจะปราบโกงเรื่องสอบข้าราชการเนี่ยประชาชนเชื่อแค่ไหนเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไปถึงตัวรัฐมนตรีตัวนักการเมือง last boss ดีกว่าคำว่า last boss ตัวใหญ่ใช่หรือจริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยสูงสุดได้แค่อธิบดีเท่านั้นพี่โบคิดหน่อยคิดโพลหน่อยพี่โบบอกโอเคเดี๋ยวขอคิดก่อนลองถามดูว่าประชาชนเขาเชื่อไหมเขาเชื่อหรือเปล่าเพราะอันเนี้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่สามารถจะแก้ได้หรอกค่ะถ้าเผื่อว่าหัวขบวนเนี่ยเขาไม่ได้เริ่มต้นกระบวนการในตรงนี้เพราะฉะนั้นคนที่ตามมาทั้งหมดในองคาพยพเนี่ยก็จะหาประโยชน์กันต่อไปโอเคคุณโบนิดนึงพอดีมีคุณผู้ชมทักมาว่าบ็อกเซตไม่มีแล้วเหรอเขาเข้าไปดูแล้วมันไม่มีอ่ะช่วยดูให้นิดนึงครับบ็อกเซต5 ปีของเราถกไม่เถียงอันนี้เราไม่ได้โกงนะครับเราทำบ็อกเซตแล้วคุณภาพดีจริงๆ799 บาทของดีจริงๆฮะเป็นของแรร์ไอเทมนะฮะอันนี้ขายของไปด้วยในตัวนะครับอาจารย์โก้ฟังดูหดหูนะทุจริตคอร์รัปชันมันจะดีขึ้นไหมอาจารย์นันทนาบอกไม่มันจะแย่ลงไปเรื่อยๆมันจะแย่ลงใช่ไหมถ้าถามว่ามันจะดีขึ้นผมจะถามกลับว่ามันจะดีขึ้นเพราะอะไรมันจะดีขึ้นได้ยังไงแต่เมื่อมันไม่มีปัจจัยที่จะทำให้มันดีขึ้นแน่นอนมันจะต้องแย่ลงเพราะว่านั่นคือธรรมชาติของทุกสิ่งอย่างเราก็จะต้องแก่ขึ้นเรื่อยๆผมก็จะน้อยลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นทุจริตคอร์รัปชันถ้าไม่มีปัจจัยอะไรที่ไปแก้จริงๆมันก็จะทุจริตขึ้นเรื่อยๆโกงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันจะทำง่ายขึ้นเรื่อยๆถ้าหากไม่ไปจัดการกับมันแต่จัดการกับมันจะจัดการยังไงเวลาเราพูดถึงทุจริตนะครับเรามักจะชี้ไปตัวบุคคลหรือกลุ่มคนผมว่าแค่นั้นไม่พอจะไปประหารคนนั้นจะไปเอาคนนี้ติดคุกมันก็ยังทุจริตเหมือนเดิมปัญหามันอยู่ที่โครงสร้างของประเทศผมพูดทุกครั้งโครงสร้างของประเทศระบอบการปกครองของเราที่มีบิ๊กข้าราชการบิ๊กนายพลบิ๊กการเมืองบิ๊กนายทุนอุปถัมภ์ซึ่งกันและกันรวยกระจุกอยู่ข้างบนหอคอยแล้วก็จนกระจายอยู่ข้างล่างแล้วก็บริหารจัดการด้วยการแจกไปถึงตกหล่น
ในครั้งนี้ก็ยังนั่งภาวนาว่าครั้งหน้าจะไม่ตกหล่นเหมือนชีวิตนั้นเล่นลอตเตอรี่ทั้งชีวิตแจกมันไปแจกมันไป แล้วก็หาเรื่องให้แบ่งข้างกันแล้วก็ด่ากันทะเลาะกันด่ากันทะเลาะกัน และสี่หัวนี้ก็นั่งอยู่หอคอยเหมือนเดิม นั่นคือระบอบอุปถัมภ์และก็โครงสร้างข้าราชการลงมาถึงข้างล่าง ตั้งแต่หัวน้ำยันปลายน้ำกินกันหมด เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปปฏิรูประบอบโครงสร้างอันนี้ถึงจะแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันได้ตราบใดที่ไม่ปฏิรูปตรงนี้ตราบนั้นไม่มีวันที่จะแก้อะไรได้จำเลือกตั้งได้ไหมมีพรรคการเมืองพรรคไหนบ้างที่ไม่ชูนโยบายปราบโกงชูทุกพรรคมีพรรคการเมืองไหนบ้างไม่ชูนโยบายปราบทุจริตหลายพรรคการเมืองเอาถึงประหารชีวิตเลยและหลายพรรคการเมืองที่ชูนโยบายแบบนี้ก็นั่งอยู่ในรัฐบาลทั้งนั้นและขอโทษจะปราบโกงกี่โมง ในมุมของธรรมะเราดูเหมือนหดหูมากเลยนะตอนนี้เนาะ ดูหดหูนะดูหดหูพึ่งทางธรรมบ้างดีกว่าฟังนี้เริ่มจะเหนื่อยเหลือเกินทางธรรมบ้างดีกว่าคืออย่างนี้คุณผู้ชมอาจจะสงสัยทำไมผมถึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เยอะเรื่องของการทุจริตเรื่องของการโกงเพราะผมส่วนตัวนะตัดภาพผมออกแล้วก็บอกไอ้คุณเป็นพิธีกรคุณเป็นสื่อคุณต้องเป็นกลางเอาละเป็นกลางแต่ก็มีความรู้สึกส่วนตัวได้นะผมบอกว่าจริงๆอ่ะสิ่งที่ประเทศที่เราเป็นอยู่ตรงนี้มันก็มาจากรากฐานของการโกงของการทุจริตแหละครับผมเลยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากอยากจะย้ำออกไปเหลือเกินนะครับว่าแต่ละเรื่องที่เราจับมาตอนนี้ตั้งแต่รายการทำมา5 ปีนะถกไม่เถียงเนี่ยใช่ไหมโบจริงๆเนี่ยเอาทุกเรื่องมากลางเลยทุก EP มากลางเลยนะครับทุก EP เกือบทุก EP เลยนะมันมีรากฐานของการคำว่าโกงอยู่ในนั้นหมดเลยประชาชนทำไมไม่ได้รับความเป็นธรรมไปแจ้งความตำรวจไม่รับแจ้งความเพราะอะไรเพราะเขาไปรับเงินจากอีกฝั่งหนึ่งไงคู่กรณีมาก็ทั้งที่ไอ้ฝั่งที่จะมาแจ้งความอ่ะเขาถูกกระทำนะแต่ไม่รับแจ้งเพราะอะไรเพราะตำรวจไปรับบางเคสเป็นอย่างนั้นหลายเคสเป็นอย่างนั้นถูกต้องไหมครับมันก็เลยคือรากฐานของสิ่งสังคมที่เราเป็นอยู่ตรงนี้มันมาจากการโกง ธรรมะช่วยส่องสว่างทางธรรมให้ผมหน่อยได้ไหมฮะ อาจารย์รู้สึกแย่กว่าเดิม มันเศร้ามันเศร้าเหลือเกินเดี๋ยวผมจะไปเรื่องของปลาหมอคางดำไม่ต้องห่วงนะฮะเดี๋ยวเรื่องของการโกงสอบด้วยนะฮะรวมถึงขั้วสวด้วยนะฮะนิดนึงนะอาจารย์เบียร์ให้พระพุทธเจ้าในยุคของท่านนะฮะท่านเจออะไรแบบหนักๆนี้ถ้าดูเหมือนแบบว่าหมดหวังบ้างไหมฮะแล้วถ้าสมมุติเกิดมันมียุคนั้นจริงๆแหละท่านครองตนอย่างไรหรือว่าประคองหรือมีคำสอนอย่างไรบ้างคือเอาจริงๆมันไม่มีในวงอริยบุคคลเนี่ยจะไม่มีคำว่าหมดหวังสิ้นหวังเพราะว่าเขาไม่มีใจหวังอะไรแต่ในมุมของโลกเนี่ยโลกมันคู่กระทำเนาะพอเวลาโลกมันคู่กระทำปุ๊บเนี่ยมันก็อย่างที่อาจารย์ท่านว่าโครงสร้างแต่ถ้าทางธรรมก็โครงสร้างเหมือนกันแต่โครงสร้างของความละอายชั่วและความกลัวต่อความบาปโครงสร้างตัวเนี้ยเราจะขาดลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นต่อให้โครงสร้างจะไปเปลี่ยนมาขนาดไหนแต่ความละอายไม่มีมันก็เปลี่ยนโครงสร้างไม่ได้เพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากความกลัวที่จะกระทำในสิ่งเลวสิ่งชั่วเพราะฉะนั้นถ้าใจเรายังไม่มีความกลัวต่อความเลวความชั่วหรือไม่มีความละอายต่อการกระทำบาปเลยเนี่ยสุดท้ายจะไปบริหารจะเปลี่ยนคนบริหารอีกกี่คนจะเปลี่ยนอีกกี่ชุดพยายามจะปรับโครงสร้างแค่ไหนมันก็จะหาช่องทางในการโกงในการทุจริตในการคอร์รัปชันต่อให้หัวจะดีเดย์แต่ปลายมันจะโกงมันก็โกงต่อให้ปลายทุกคนมันจะสะอาดหมดแต่หัวมันจะโกงมันก็หาวิธีการโกงเพราะฉะนั้นสุดท้ายต่อให้โครงสร้างดีแต่โครงสร้างในจิตใจมันเลวทรามต่ำช้ามันก็ไม่มีทางจะสามารถเปลี่ยนโครงสร้างทุกระบบให้ดีขึ้นได้พระเจ้าจึงบอกว่ารากฐานของทุกอย่างที่ดีขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากรากฐานของคุณธรรมจริยธรรมถ้าคนเราขาดตัวเนี้ยซึ่งก่อนหน้าเลือกตั้งเนี่ยก็จะพูดเรื่องนี้ตั้งคำถามคนก็พยายามจะตอบประเด็นว่าเราจะแก้โกงยังไงเราจะปราบทุจริตคอร์รัปชันยังไงคนก็พูดกันน้ำไหลไฟดับเป็นทฤษฎีแต่คนพูดที่เป็นทฤษฎีใจก็ยังมีความช่อฉนช่อโกงยังมองว่าบางอย่างทำได้บางอย่างทำไม่ได้ยังไม่มีความซื่อตรงต่อธรรมจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าคนเรายังมีความขาดต่อการซื่อตรงต่อธรรมสุดท้ายแล้วไอ้การกระทำเหล่านี้มันก็จะเกิดขึ้นซ้ำๆพระเจ้าจึงสอนไงว่าให้กลับมาแก้ไขที่ตัวเราเองเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเราพยายามจะยัดเยียดทำไมรัฐบาลเป็นแบบนี้ทำไมสสเป็นแบบนี้จะให้เขาเปลี่ยนเราประชาชนคนตาดำๆมันเปลี่ยนไม่ได้คำถามคือเราเปลี่ยนได้หรือยัง
ตัวเราเองบางทีเรายังทุจริตกันอยู่ในรั้วที่ทำงานของเรากันเอง เรายังแอบขโมยกันในชู้ที่อยู่ในห้องน้ำบริษัทเรากลับบ้าน มันยังมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่เลยแต่เราจะเปลี่ยนมหาภาคอะขนาดจุลภาคเรายังทำกันไม่ได้อะเพราะนั้นมันเป็นความละอายของตัวบุคคลจริง ๆ เพราะนั้นเวลามาสร้างกันที่หลักฐานคำถามคือ ในการเรียนการสอนระบบของเราในปัจจุบันมันเริ่มมีการเอาคุณธรรมจริยธรรมเหล่านี้เข้าไป สู่กระบวนการเด็กๆเล็กแดงที่จะต้องเรียนรู้กับหลักธรรมคุณธรรมจริยธรรมการรักษาศีล 5การไม่ช่อฉนช่อโกงการไม่ทุจริตคอร์รัปชันการใช้ชีวิตแบบมีคุณธรรมจริยธรรมมันยังนั่งทะเลาะตบตีกันมึงเป็นอย่างนั้นมึงเป็นอย่างนี้สังคมเราก็ยังทะเลาะกันยังตบตีกันเนี่ยอย่างอาจารย์พูดล่าสุดเรื่องอบายมุขมันก็ยังทะเลาะกันเรื่องอบายมุขอยู่เลยมันไม่เรียกอบายมุขได้ไหมมันไม่เรียกสถานพนาที่อโคจรได้ไหมขอเปลี่ยนเป็นที่บันเทิงเริงรมย์ได้ไหมก็ในเมื่อมันเป็นอโคจรมันก็ต้องยอมรับว่าอโคจรคือเป็นที่ไปแล้วมันจะนำความเสื่อมมาถึงเราอย่างนี้มันจะนั่งทะเลาะโต้เถียงในคุณธรรมจริยธรรมกันอยู่เลยเพราะฉะนั้นสุดท้ายเวลามันปลูกมันฝังมันต้องปลูกมันฝังตั้งแต่ตอนแรกตอนเด็กทุกวันนี้เราปลูกฝังแต่หลักวิชาการหลักความรู้การขายของการทำมาหากินแต่การทำมาหากินแต่ไม่มีคุณธรรมคู่กันไปมันก็จะเกิดเรื่องทุจริตคอร์รัปชันแบบเนี้ยทุกครั้งอีกคนที่มันเคยขโมยกระดาษชู่ในโรงเรียนตัวเองหรือในที่ทำงานตัวเองไปเดี๋ยววันหนึ่งมันก็ไปทุจริตคอร์รัปชันในการไปหัวประมูลในการซื้อของที่ชิ้นใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมเพราะมันได้ผลประโยชน์เข้าตัวเองเพราะฉะนั้นคุณธรรมจริยธรรมมันต้องปลูกฝังตั้งแต่พื้นฐานเพราะนั้นต่อให้พูดกันเรื่องโครงสร้างอาจารย์ก็ไม่เห็นว่ามันจะไปไม่ได้มันจะมีแต่จะโกงกินกันหนักขึ้นเรื่อยๆพระพุทธเจ้าบอกว่าเราคือยุคเสื่อมยุค100 ปีสุดท้ายช่วงนี้มันเป็นยุคเสื่อมมันจะเสื่อมลงเรื่อยๆเราพยายามจะตั้งทฤษฎีในการแก้ความเสื่อมของคนแก้ไหนก็ตามแต่ไม่เอาคุณธรรมไปแก้ที่ต้นเหตุมันมาแก้กันที่ปลายเหตุโครงสร้างยังไงก็แก้ไม่ได้เพราะนั้นอย่างที่อาจารย์ท่านบอกว่าทุจริตเรามันจะขยับขึ้นเรื่อยๆมันก็จะขยับขึ้นเรื่อยๆแล้วอาจารย์มั่นใจว่ามันจะขยับขึ้นอีกไม่มีทางลดลงเพราะมันมีแพทเทิร์นของมันไงแล้วมันมีแบบแผนที่ทำกันมาก่อนหน้านี้แล้วมันยิ่งธุรกิจไม่ดีจำไว้นะยิ่งธุรกิจไม่ดียิ่งโกงกินเยอะขึ้นเพราะอะไรตัวเองต้องได้ผลประโยชน์ก่อนเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมันก็จะตกอยู่ที่พวกเราตาดำตกลงผมควรจะรู้สึกดีขึ้นหรือว่าแย่ลงฟังธรรมะแล้วรู้สึก เราต้องยอมรับความจริงมันหดหูขึ้นนะ คือที่ฉันทั้งเห็นด้วยแล้วก็เห็นต่างจากอาจารย์เบียร์นะคะเห็นด้วยว่าเราควรจะปลูกฝังในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมฮิริโอตปะความละอายและเกรงกลัวต่อบาปเราควรจะปลูกฝังมาเหมือนกับที่ญี่ปุ่นเขาปลูกฝังวินัยให้กับเด็กๆคนเขาก็จะไม่ทิ้งขยะเขาก็จะเดินข้ามทางม้าลายอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ควรจะปลูกฝังแต่อาจารย์เบียร์คะถ้าเผื่อเราเนี่ยเป็นคนที่มีจริยธรรมคุณธรรมสูงส่งแล้วเราก็มาอยู่ในสังคมที่ระบบมันเป็นแบบนี้เราไม่ได้โกงเขาเลยค่ะเราไม่เคยขโมยทิชชู่ของบริษัทไปเลยนะแต่มันมีคนโกงที่เป็นผู้จัดการใหญ่มันโกงจนกระทั่งบริษัทเนี่ยมันไม่มีเงินจ่ายโบนัสให้เราต่างหากที่ถูกกระทำทั้งที่เรามีคุณธรรมเพราะฉะนั้นเรียนว่าตรงเนี้ยมันต้องไปด้วยกันทั้งสองอย่างก็คือปลูกฝังดีค่ะให้คนมีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปแต่ในขณะเดียวกันระบบเนี่ยมันต้องคุ้มครองแล้วปกป้องคนดีด้วยถ้าเผื่อระบบมันยังโกงกันอยู่แบบนี้โกงกันจนเข้ากระดูกดำเรียนว่าเรื่องการโกงเนี่ยมันกระทบต่อทุกคนบางคนอาจจะมองว่าโกงแล้วไงมันไม่เกี่ยวกับเราเอาง่ายๆเรื่องการโกงสอบเข้าข้าราชการเนี่ยเขาโกงเข้าไปเนี่ยเขาจ่าย 500,000 800,000เขาเข้าไปเริ่มต้นจาก C3 ในที่สุดคนที่โกงเข้าไปเนี่ยมันจะเจริญเติบโตในหน้าที่การงานจนกลายเป็น 41แล้วมันจะกลายไปเป็นปลัดกระทรวงและที่มันเริ่มต้นมาจากการโกงสอบเข้ามาเนี่ยคิดว่าตลอดชีวิตราชการเนี่ยมันจะไม่โกงเหรอมันเข้ามาก็ถอนทุนอยู่ดีแล้วสุดท้ายเนี่ยก็กระบวนการเนี้ยมันกลายเป็นกระบวนการที่เกาะกินระบบราชการทั้งหมดแล้วระบบมันเป็นอย่างนี้ต่อให้เราเป็นคนดีที่สุดเราก็มีคนอย่างพลตำรวจตรีประวีณที่แบบสู้เรื่องค้ามนุษย์สุดท้ายต้องลี้ภัยอยู่ที่ออสเตรเลียเห็นไหมครับว่าระบบเนี่ยมันทำให้คนดีอยู่ไม่ได้แม้ว่าเขาจะเป็นคนดียังไงก็ตามเพราะฉะนั้นดิฉันว่าต้องไปคู่กันคือระบบเนี่ยมันจะต้องไม่โกงต้องสามารถที่จะเอาคนลงโทษเอาคนผิดมาลงโทษดิฉันยกตัวอย่างเกาหลีใต้ที่วันนี้เนี่ยเชื่อไหมคะว่า GDP เขาเนี่ยประมาณปี
ประมาณปี 60 เนี่ย 1960 เนี่ย GDP เขาเท่ากับเรานะคะ 2-3เนี่ยแหละฮะ จะการเติบโตของ ฮะ GDP ค่ะGDP per capita อ่าฮะ ต่อหัวเนี่ย อ๋อโอเคใกล้ๆกับคนไทยเลย แต่ตอนนี้เนี่ยเขาชนะคนไทยไป 10 กว่าเท่าแล้ว เพราะอะไร เพราะเขาสามารถจัดการเรื่องโกงได้ เขาสามารถที่จะเอาคนโกงเนี่ยเข้าคุกได้ เขาเอาประธานาธิบดีเนี่ยติดคุกได้ นี่คือระบบแล้วการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังกระบวนการยุติธรรมของเขาเนี่ยมันยุติธรรมจริงๆ มันทำให้คนโกงเนี่ยสุดท้ายต้องรับโทษ อันเนี้ยต้องมาใช้กับเมืองไทย มันถึงจะแก้ปัญหาเรื่องการโกงได้ อาจารย์โก้เสริมนิดนึง ขออนุญาตนิดเดียวนะครับ ผมยกตัวอย่างคือเวียดนามเป็นตัวอย่างที่ดี หลังสงครามเย็นจบแล้วเขาเปิดประเทศเปิดตลาดเสรี เวียดนามนะครับ10-20 ปีแรกเนี่ยทุจริตคอร์รัปชันเยอะกว่าประเทศไทยอีก Corruption Index ออกมานี่แย่กว่าประเทศไทยอีก แต่ทุกวันนี้ Corruption Index เขาดีกว่าประเทศไทย และมูลค่าของเศรษฐกิจของเขานี่แซงประเทศไทยไปแล้ว ถามว่าปัจจัยหลักอันหนึ่งเขาทำได้ยังไง เพราะว่าตั้งแต่เปิดประเทศมาจนถึงปัจจุบันนี้เขาปฏิรูปโครงสร้างราชการมาแล้ว 5 ครั้ง เพื่อที่จะสร้างประสิทธิภาพประสิทธิผล และรีดพวกขี้เกียจออก รีดพวกทุจริตคอร์รัปชันออก รีดอื่นๆออก เพราะฉะนั้นเห็นด้วยกับอาจารย์เบียร์เห็นด้วยกับท่านสวคือคุณธรรมศีลธรรมมันต้องปลูกฝังอยู่แล้ว แต่มันต้องไปพร้อมกับการปฏิรูปสิ่งที่จับต้องได้นั่นก็คือปฏิรูปโครงสร้างนั่นเรื่องแรกนะครับเรื่องที่ 2สำคัญพอๆกันคราวหน้าเชิญหมอปลามาด้วยจะได้ อ๋อ โอ้โหแหม จะได้ครบเซต ผมก็ตั้งใจฟังออกจนมาหมายถึงว่ามีทรงผมคล้ายๆกันทั้งสามท่าน ก็ เนี่ย ผมพูดทุกครั้งคุณก็บอกว่าคุณเครียด ผมก็เลยข่าวนี้พูดแล้วก็ให้สบายหน่อย อาจารย์เบียร์จะเสริมอะไรที่อาจารย์นันทนาพูดไหมฮะ จริงๆถูกต้องอยู่แล้วที่ท่านอาจารย์ท่านพูดทุกอย่างตามโครงสร้างมันถูกต้องอยู่แล้วคือมันต้องปรับเปลี่ยน แต่ทีนี้คนที่จะไปเปลี่ยนโครงสร้างก็ต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมในการไปเปลี่ยนโครงสร้าง ถูก เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วต่อให้จากโครงสร้างดีอย่างที่อาจารย์บอก ต้องอาศัยคนดีนี่แหละไปสร้างโครงสร้างใหม่ คนชั่วที่ไหนล่ะมันจะไปสร้างโครงสร้าง เพราะมันก็ต้องสร้างโครงสร้างเพื่อรวมเลยตัวเองดังนั้นถ้ามีคนดีๆ อย่างที่อาจารย์บอกว่าคนมันถูกกระทำพระพุทธเจ้าเลยบอกว่า ในเวลาใดก็ตามคนชั่วครองเมือง ในเวลานั้นคนดีจะคอตกซบเซาจบเจ้าแต่ในเวลาใดก็ตามคนดีครองเมือง ในเวลานั้นคนชั่วจะซบเซาจบเจ้าไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างคนดีเยอะๆปลูกฝังคนดีเยอะๆเพื่อให้ไปลื้อระบบ เพราะฉะนั้นถ้ามีคนอย่างแบบอย่างอาจารย์ก็ได้หรืออย่างใครๆก็ได้อย่างเงี้ยหลายๆคนที่รักที่จะช่วยเหลือประเทศรักที่จะสร้างโครงสร้างแล้วเอาคนทุจริตคอร์รัปชันปราบได้จริงๆเขาอะไรนะแก้ปัญหาด้วยการลงโทษจริงจังบังคับใช้กฎหมายจริงจังคนเหล่านี้ต้องมีคุณธรรมในการไปจัดการไม่งั้นมันพอเวลาไม่มีคุณธรรมมันจัดการมันทำเหมือนจัดการอ่ะแต่มันหลอกจัดการมันดูเหมือนแบบเราแอคชั่นแต่สุดท้ายก็แอบโกงอยู่เบื้องหลังเพราะมันขาดคุณธรรมเปลี่ยนโครงสร้างระบบดีแต่คนขาดคุณธรรมมันก็จะอาศัยระบบในการโกงต่อไปเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมันก็ต้องกลับมาที่คนดีต้นเหตุมันต้องสร้างต้นเหตุแต่ที่ท่านอาจารย์ท่านพูดถูกต้องแล้วว่ามันก็ต้องวางโครงสร้างให้ถูกต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างให้ดีแต่โครงสร้างจะดีได้จะเลิศเพอร์เฟกต์ได้ก็ต้องอาศัยคนดีไปจัดการโครงสร้าง คนต้องดี เพราะคนเป็นคนสร้างระบบ ถูก โคร ต้อง งสร้างถูกต้องไหมครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของการโกง ขออนุญาตไปต่อของการโกงสอบกันหน่อยนะครับ อันนี้ มันเป็นการตรวจสอบที่เราก็รอความหวังอยู่ว่าสุดท้ายเนี่ยจะจับไปถึง last boss ได้หรือเปล่า เพราะว่าเป็นหนึ่งในบทของเราณตอนนี้นะครับ เราถามนะครับ คุณคิดว่ารัฐบาลจะปราบโกง และสาวไปถึงตัว last boss ได้ไหม เรากำลังพูดถึงเรื่องของการโกงสอบนี่นะครับได้ไม่ได้ก็อาจจะได้คุณผู้ชมลองโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ทักเข้ามาบอกว่าไม่สามารถเข้าไปซื้อกิฟต์เซตของเรานะครับบ็อกเซตของเรานะฮะที่เป็น Limited Edition นะฮะทักเข้ามาที่ inbox ของ Tero Digital inbox ใช่ไหมฮะทักเข้ามา inbox เพราะระบบหลังบ้านตอนนี้มีปัญหาเล็กน้อยแต่ทักเข้ามาที่ inbox เข้ามาทักเข้ามานะครับขอบคุณมากเลยนะครับอ้าวพูดถึงเรื่องของการโกงสอบตอนนี้การตรวจสอบโกงสอบข้าราชการท้องถิ่นก็ไปพบว่าอย่างที่รายงานไปก่อนหน้านี้มีทั้งหมด 5,814 คนนะครับล่าสุดมีข่าวรายงานออกมาปรากฏบนหน้าสื่อบอกว่ามีการให้ข้อมูลจากแหล่งข่าวบอกว่าในอดีตนะคณะกรรมการกลางสอบแข่งขันนะพนักงานส่วนท้องถิ่นพบว่าตอนนี้ผู้ที่มีรายชื่อในกลุ่ม 5,814 คนบางส่วนกำลังมีการวิ่งเต้นฮะ ตลกปะวิ่งเต้นอะไรฮะ
คือวิ่งเต้นจ่ายเงินคนละประมาณ 300,000 ถึง 500,000 บาทเพื่ออะไรฮะเพื่อให้นำชื่อออกจากรายชื่อ เพื่อไม่ให้ถูกตรวจสอบครับ นี่สุดยอดก่อนหน้านี้จ่ายตังค์เพื่อที่จะให้ เข้ามา ชื่อตัวเองเข้ามาถูกต้องไหมฉันสอบผ่านไม่ผ่านไม่รู้แหละฉันสอบตกเธอไปแก้คะแนนให้ฉันน่ะสอบได้ จ่ายไปแล้วนะก้อนหนึ่งตอนนี้พอรู้ว่าตอนนี้เขาเอาจริง ไล่จริง ปรากฏว่าไอ้นายหน้าพวกนี้ก็มาเปิดแล้วเปิดโต๊ะรับแล้วเอายังไงเฮ้ยชื่อคุณอยู่นะ สมมติชื่ออาจารย์โก้อยู่ในรายชื่อเนี่ยจะโดนนะเอาชื่อออกไหมจ่ายมาอีก 300,000 500,000เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาชื่อออกไปอีกเท่ากับว่าเข้าก็จ่ายออกก็จ่าย ได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง ได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง ไอ้คนได้คือนายหน้า ใช่อ่ะได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลย แต่คนซวยคือคนจ่าย ไอ้นี่มันไหนๆมันโกงมาแล้วมันต้องโกงให้สุด ก็คือต้องเอาชื่อมันออกก่อนเพราะถ้ามันยังมีชื่ออยู่เนี่ยมันรับราชการไม่ได้ตลอดชีวิตไงจะจ่ายเท่าไหร่ก็จ่ายเพื่อเอาชื่อมันออกก่อนนี่คือระบบที่เรียกว่าโกงกันจนถึง DNA อ่ะ DNA เลยนะแล้วไอ้ที่โกงกันมาจนขนาดเนี้ยนะไม่รู้ว่าไอ้คนที่มาขอถอนชื่อเนี่ยเป็นพี่กิตกับน้องส้มอีกหรือเปล่า เพราะว่าจนบัดนี้ยังหาพี่กิตกับน้องส้มไม่เจอเลยทั้งที่เป็นต้นเสียงคลิปที่ปล่อยออกมา มันจัดการกันยังไงฮะคุณทิน มันจัดการกันอย่างไร ที่มันไม่ควรบรรจุตั้งแต่ต้น แต่ก็บรรจุดันทุลังบรรจุเข้าไปไง ไม่ได้ดันทุลัง ก็ เขาก็บรรจุตามคะแนนอาจารย์ก็เขาผ่านแล้วไง ก็รู้ แต่เรา อยู่ ไม่ แล้ว รู้ว่าคะแนนผ่านมายังไงนะแต่คะแนนผ่านแล้วไงก็บรรจุเข้าไป มันระงับไว้ก่อนสิคะ ตอนนี้ก็ระงับไป ไว้ก่อนสิคะไม่ตอนนี้บรรจุไปแล้วมาถอนออกเพื่ออะไรคะพอถอนออกมันจะได้เงินอีกใช่ไหมอะไร นี่คือคนเขาดูว่านี่มันปาหี่แล้ว ก็คือ เอาละฉันเสียเงินเข้าไปแล้วก็ยังจับไอ้ต้นเหตุต้นสายปลายเหตุไม่ได้ พี่กิตกับน้องส้มยังไม่เจอนะแล้วคนใหญ่ที่แบบมีการพูดถึงเนี่ยระดับรัฐมนตรีเนี่ยไปไม่ถึงหรอกไปไม่ถึงแล้วก็มาไอ้ตัวเล็กเนี่ยต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก นี่คือ เอางี้อันนี้คือรายงานข่าว ระบบ นะเขาบอกรายงานจากแหล่งข่าวนะแต่อาจารย์ผมถามจริงๆเหอะผมถามทั้ง3ท่านละทั้งอาจารย์ทั้ง3ท่านอะอาจารย์นันทนาก่อนอาจารย์เชื่อไหมว่ามันมีคนที่แบบพยายามจะจ่ายเพื่อที่จะเอาชื่อตัวเองออกมาจากรายชื่อที่โดนตรวจสอบเนี่ย เชื่อเนี่ยก็อย่างที่ดิฉันบอกไงว่ามันต้อง อาจารย์เชื่อไหม ทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชื่อมันออก เพราะจากนี้ไปชื่อมันจะเป็นแบล็คลิสต์ที่มันจะรับราชการไม่ได้ ไม่ว่าหน่วยงานไหนในประเทศไทย ถ้าเอา 300,000 500,000 เพื่อเอาชื่อมันออก แล้วเดี๋ยวไปจ่าย 800,000 เข้ามาใหม่ เข้าใจไหมมันมีโอกาสเป็นปลัดกระทรวงได้ถ้าเผื่อว่า ตาย มัน แล้ มี ว ความสามารถในการวิ่งเต้นขนาดเนี้ยมันสามารถไปเจอน้องส้มกับพี่กิตได้ แล้วก็มันสามารถทำได้ขนาดเนี้ยมันขึ้นถึงปลัดได้ เขามักเดี๋ยว แล้ว ก่อน ถึ นะ งตอนนั้นเนี่ยมันทำอะไรได้ทุกอย่าง ด้วยความ ในป เคารพ ศ นะ แล้ว เข้าทีนึงก็300,000 กว่า บางคนอาจจะ800,000ด้วยซ้ำนะออกอีกทีนึงจ่ายอีก300,000 500,000มันต้องรวยขนาดไหนวะเนี่ยต้อง ไม่เป็นไร ตังค์ขนาดห กู้มาก่อนก็ได้ เพราะเดี๋ยวไปถอนทุนคืนได้ตอนที่เป็นแล้ว อาจารย์โก้เชื่อไหมฮะว่ามีคนที่จะยอมจ่ายเพื่อเอาชื่อตัวเองบอกเอาจริงๆนะเรื่องนี้มันถูกจับตาขนาดนี้แล้วอ่ะยังกล้าที่จะมาแตะอีกเหรอยังกล้าที่จะมาเสี่ยงแบบเฮ้ยเอาเงินจ่ายไป เพื่อที่จะเอาชื่อออกมาอีกเหรออาจารย์โก้ คือมันธุรกิจ 101 business 101 ถ้าคุณอยากจะรวยคุณก็ต้องลงทุน ถึงแม้ว่าคุณไม่มีเงินจะลงทุน คุณก็ไปกู้ธนาคารมาลงทุนใช่ไหมครับนักธุรกิจทุกคน โอ ก็ เค กู้ธนาคารมาลงทุน ผมก็กู้ แล้วคุณก็กู้ใช่ไหมครับ กู้ลงทุนไปแล้วมันก็จะสร้างโอกาสในการทำกำไร ทีนี้เราพูดถึงการโกงข้อสอบเข้าไปเป็นข้าราชการ เข้าไปเป็นประหลัดกระทรวงไหนเราคงจะนึกออกนะครับ ว่ากระทรวงไหนใช่ไหมครับคุณอาจจะจ่ายไป300,000 800,000สักล้าน2 ล้านแล้วคุณจ่ายไป10 ล้านเถอะแต่คุมทรัพย์ที่คุณไปถึงเนี่ยมัน1,000 ล้านมัน10,000 ล้านแล้วมันต่อยอดมันต่อเนื่องและคอนเน็กชันที่คุณได้เนี่ยมันมหาศาลเพราะฉะนั้น 300,000 800,000 ลงทุนนิดเดียวจิบจอยขนหน้าแข้งล่วงแค่1 เซนติเมตรแล้วเดี๋ยวมันจะยาวขึ้นมาอีก 80 นิ้ว ถ้าคุณไม่พูดอะไรนี่ผมจะไปเรื่อยๆนะแล้วมันก็จะลงทะเลไปเรื่อยๆ มันเป็นเรื่องตลกที่น่าเศร้ามากเลยอะเราจะอยู่กันอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะเราจะอยู่กันอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะอันนี้คือแค่ล็อตเดียวนะยังไม่ได้พูดถึงอดีตนะเขาอาจจะทำกันอย่างนี้มาเป็น10 ปีแล้วก็ได้นะใครจะไปรู้ ใช่ค่ะ ผมไม่รู้ ใช่ นึกอ ค่ะ อกไหม เพราะว่าไอ้เรื่องสอบเนี่ย
แต่เดิมเนี่ยมันไม่ได้มีลักษณะการสอบรวมสูตรแบบนี้ไงคะมันจะมาเริ่มสมัยลุงตู่ที่ให้มีการสอบรวมศูนย์เพราะป้องกันการทุจริตท้องถิ่นอะไรคือมีมุมมองว่าท้องถิ่นมันโกง โกงกันเอง แต่ไม่หารู้ไหมว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยมัน หนั ก กกว่า ลาย เดิม เป็นธุรกิจใหญ่มาก มีมูลค่าหลายพันล้าน แล้วก็จริงๆแล้วคนที่ทำในปี 58 มาจนถึง 62 เนี่ยนะคะก็ถูกลงโทษจำคุกแล้ว มีระดับอธิบดีเข้าไปด้วยแล้วอันนี้ก็ทำเหมือนเดิม ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ตรงเนี้ยดิฉันว่าถ้าสมมุติว่าให้ทางกพเขาจัดการสอบไม่ต้องมีไปทำ TOR ใหม่ทุกครั้งอะไรเงี้ยแล้วมันเปิดช่องให้มีการทุจริตได้ง่ายๆ จนบัดนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าระหว่างสถกับมสวเนี่ยโยนกันไปโยนกันมา เหนื่อย แล้วไม่รู้ว่าตกลงเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตรงไหน แต่เดนคิดว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มาก ถ้าทำโดยฝ่ายเดียวเนี่ยมันน่าจะลำบากนะแต่ถ้าเผื่อว่าสองฝ่ายเนี่ยมีกระบวนการอย่างไรก็ออกมาแถลงให้ประชาชนเขารับทราบ แล้วจับเอาคนที่ทำผิด ไม่ว่าจะระดับสูงแค่ไหนท่านนายกเคยพูดใช่ไหมฮะปิดชื่อถือพฤติกรรมไม่มองชื่ออันนี้ท่านก็ต้องทำแล้วล่ะถ้าเผื่อว่าท่านต้องการให้คดีเนี้ยมันเป็นคดีที่ต้องบอกว่าทำให้คนเชื่อรัฐบาลรอดูอาจารย์เบียร์คิดเห็นยังไงกับคนเชื่อไหมฮะว่ามีคนที่ยอมจ่ายเพื่อเอาชื่อตัวเองออกมาตอนเนี้ยสองท่านบอกว่าแน่นอนมันมีแน่นอน แต่ผมมองว่ามันน่ากลัวมากนะมันเสี่ยงมากนะคุณเอาจ่ายไปเพื่อเอาชื่อออกมันรู้ทันทีเลยนะมันหนักกว่าเดิมไหมนะมันก็เป็นไปได้นะอย่างที่บอกว่าคนโกงเวลามันโกงได้หมดเพราะคนมันโกงอย่างที่บอกว่าต่อให้วางระบบดีแค่ไหนแต่ถ้าคนมันโกงมันก็ฉวยโอกาสในการโกงได้ตลอดคนทำชั่วมันพร้อมจะทำชั่วได้ทุกที่คนหาผลประโยชน์ก็พร้อมจะหาผลประโยชน์ได้ทุกที่ถ้าขาดคุณธรรมจะได้ทำเพราะฉะนั้นเวลาคือคนทำผิดมักจะไม่มองเห็นโทษเขาจะมองเห็นประโยชน์ที่เขาได้รับอย่างที่อาจารย์ท่านบอกว่าเนี่ยไปเอารับมาเลยเนี่ยไปเอามาก่อนดึงชื่อออกแล้วก็เดี๋ยวก็ไปว่ากันไปเก็บคืนกันทีหลังเขาก็ถ้าเขาเห็นช่องเขาจะไม่มองหรอกมันจะจับได้ไม่ได้ถ้าเขาเห็นโทษไอ้เรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นแต่ที่มันเกิดขึ้นเพราะเขามองไม่เห็นเขาคิดแต่ว่ามันเป็นช่องทางในการหารายได้มันเป็นช่องทางในการหาเงินรับมาก่อนแล้วก็ไปหาวิธีการแก้ไขปัญหาทีหลังเช่นเดียวกันตอนนี้เขาต้องหาวิธีแก้ไขปัญหาทีนี้เวลาแก้ไขปัญหาเขาหาช่องเงินได้อีกเขาก็จะอย่างว่าอาจารย์ว่ามันอาจจะดึงเงินออกมาเอาเงินมาจ่ายเดี๋ยวดึงชื่อออกมันก็เป็นไปได้สิ่งเหล่านี้เวลาคนประโยชน์เข้าตาแล้วมันมีแล้วคนพวกนี้มันมักจะชอบกินหรูอยู่แพงค่าใช้จ่ายมันเยอะมันก็จะต้องหาเงินไปปิดไปอะไรแล้วระบบตรงนี้เวลามันทำเป็นโครงข่ายมันต้องเอาเงินไปยัดตรงนั้นเอาเงินไปปิดปากตรงนี้เอาเงินไปใส่ตรงนู้นมันก็ต้องการหาเงินมาให้ตัวเองรอดเพราะมันเป็นเจ้าหน้าที่มันก็ต้องไปหาเงินจากคนที่มันมีอยู่ในระบบแบบเนี้ยกอบโกยเข้ามาเพื่อเอาเงินตัวนี้ไปปิดต่อให้มันไม่ได้อยากได้เงินเพราะต้องการความรวยแต่มันต้องการเงินเพื่อเอาตัวรอดตอนเนี้ยมันก็ต้องวิ่งเต้นหาตัวรอดเพราะนั้นสุดท้ายแล้วตัวนี้มันจะร้อนแล้วพอเวลามันร้อนอย่างที่คุณทินบอกว่าเดี๋ยวมันก็โดนจับได้เพราะความร้อนรนของตัวเองพอเวลามันโลภเกินไปมันอยากได้เกินไปมันก็จะแสดงความชั่วของตัวเองออกมาได้ชัดเจนขึ้นทีนี้แหละมันก็จะโดนจับได้เร็วขึ้นแต่เวลาจับเนี่ยทีเนี้ยผู้มีอำนาจสูงมันรับรู้เรื่องนี้ด้วยไหมมันก็จะต้องหาวิธีการปิดเลยทีเนี้ยปิดเพื่ออะไรปิดเพื่อให้ลูกน้องมันรอดไม่งั้นลูกน้องจะแฉตัวมันด้วยไงมันก็ไปเป็นกระบวนการมันถือว่ามันจะเละเทะไปกันหมดระบบแบบนี้มันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมันไม่ใช่เพิ่งมีสมัยพุทธกาลก็มีเรื่องแบบนี้การโกงกันในระบบการช่อราชบังหลวงในสมัยพุทธกาลในระบบกษัตริย์มันมีแบบนี้มาตลอดคนขาดคุณธรรมมันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมันไม่ใช่เพิ่งมีมันมีมาตลอดแต่วันนี้เรามีโซเชียลเรามีโอกาสได้เห็นกลโกงเรามีโอกาสได้เห็นระบบช่องทางของการโกงมากขึ้นเพราะมันมีสื่อมันมีโซเชียลมันมีการเปิดเผยข้อมูลมันมีการประจานเมื่อก่อนเขาประจานเขาก็เห็นในศาลในระบบของการไต่สินไต่ศาลไต่สวนแต่ระบบนี้ทุกวันนี้มันเปิดเผยหมดไงเราเลยเห็นความชั่วโอ้เราเป็นบุญพวกเรานะเป็นบุญของพวกเราแต่ประเด็นคือเวลาเราเห็นความชั่วแต่เราไม่แก้บทเรียนเรากลับเรียนรู้ความชั่วไปทำชั่วต่อไปนี่ไงปัญหาในระบบที่มันหาช่องทางในการเฮ้ยเราต้องอุดรอยรั่วว่ะเพื่อจะไปโกงต่อทุกวันนี้มันเป็นแบบนี้เราไม่เพื่อเรียนรู้เนี่ยอุดรอยรั่วเพื่อเราจะไปโกงต่อใช่ถูกต้องนี่แหละความชั่วของสังคมมันเป็นปัจจุบันมันเป็นแบบนี้แทนที่เราจะแบบเฮ้ยเนี่ยมันโกงมันไม่ดีนะนู่นนี่มันทำให้ประเทศชาติพังเสียหายขนาดนี้นะเศรษฐกิจก็พังอันนี้ก็พังเวลาพ่อแม่พี่น้องเดือดร้อนจะไปแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปรากฏไปเสร็จปุ๊บรอ3 วัน 3 คืนเขาไม่สนใจคุณเลยแต่คุณมีอะไรหล่อลื่นนิดนึงปั๊บโอ้โหทันทีเลยมาต้อนรับเลยนี่คือความยุติธรรมที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทย
และนี่คือสิ่งที่ผมพบเจอกับการทำรายการถกไม่เถียงมา 5 ปีกว่า เลยตัดสินใจก่อนหน้านี้ก่อนที่อาจารย์โก้เองอาจารย์นันทนาเองแม้แต่อาจารย์บีเองจะมาในรายการถกไม่เถียง ก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามย้อนกลับไป เราทำประเด็นที่ช่วยชาวบ้านมาตลอด มีหลายคนก็ถามเราเหมือนกันนะครับว่าทำไมหลังๆเนี่ยประมาณปีกว่าๆแล้วเนาะที่เรามาจับการเมืองจับแล้วทำไมไม่ทำช่วยชาวบ้านผมก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะผมไม่ได้พูดประโยคนี้มานานแล้วแต่เคยพูดมาขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเรากับทีมงานคุยกันบอกว่าวันเนี้ยเราช่วย1เคสเราช่วยได้พรุ่งนี้มาอีก10พอพรุ่งนี้เราช่วยได้อีก10เคสมะรืนนี้มาอีก100เฮ้ยทำไมกูยิ่งช่วยมันยิ่งเยอะวะเคสต่างๆแล้วแต่ละเคสนะครับด้วยความเคารพนะครับส่วนมากนะเกือบทุกเคสนะครับที่มาร้องเรียนในรายการเราเนี่ยมันจะมีสมการของผู้ที่มีอำนาจอยู่ในสมการทั้งนั้นและปัญหามันมาจากคนที่มีอำนาจในสมการที่ทำให้ประชาชนตาดำๆต้องเดือดร้อนทุกครั้งและการโกงครั้งนี้โกงสอบมันก็เป็นผลลัพธ์ของการทุจริตที่ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าเนี่ยประเทศชาติมันพังเพราะอย่างนี้แหละและท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ให้ข้อมูลนะครับบอกรายชื่อผู้ที่มีคะแนนผิดปกติจำนวน 5,814 รายแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มคุณผู้ชมครับผู้ที่มีคะแนนเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนประมาณนะฮะ 3,621 รายอันนี้คือคะแนนไม่ผ่านนะฮะแต่ทำให้ผ่านก็คือไอ้พวกนี้มันสอบไม่ผ่านนะแต่กูจ่ายตังค์อ่ะมึงทำให้กูผ่านหน่อยแล้วกันคนละ 300,000 500,000 ก็ว่าไปส่วนอีก2กลุ่มครับคุณผู้ชมครับกลุ่มที่2เนี่ยเป็นผู้ที่มีคะแนนดีอยู่แล้วอาจารย์อันนี้ดีอยู่แล้วแต่อยู่ดีๆทำไมคะแนนมันบวกขึ้นวะ เพราะอะไรฮะเอ้าถ้าคะแนนมันมากขึ้นก็จะได้เลือกงานอะไรที่ดีขึ้นตำแหน่งที่ดีขึ้นสถานที่ที่ดีขึ้นไงอันนี้โกงไหมก็ถือว่าโกงป่ะก็โกงไงโกงแบบอัปเกรด อัปเกรดอันนี้อัพเวลอันนี้อัพเวลอันแรกนี่คือมึงตอบมึงตกตั้งแต่วันแรกแล้วแหละนึกออกไหมแต่ทำให้มึงผ่านอีกอันนึงคือดีอยู่แล้วแต่อัพเวลส่วนกลุ่มที่3ผู้ชมครับประมาณ408รายชื่อตรงนี้นะครับคือเอกสารกระดาษคำตอบไม่ชัดเจนฮะไม่ชัดเจนฮะหรือสแกนไม่ชัดอันนี้น่าเป็นห่วงนะฮะไอ้ไม่ชัดเจนนี่ต้องดูดีๆนะฮะไม่ใช่ไม่ชัดเจนเพราะว่าเพื่อที่จะรอการต่อรองอะไรหรือเปล่าไม่ได้กล่าวหานะครับแต่พอมันมีข่าวบอกว่าเฮ้ยนี่ไงดึงรายชื่อออกมาได้นะดึงชื่อออกมาได้นะอาจารย์นันทนาผมมองไปแล้วนะคุณจ่ายมา 300,000 500,000 ดึงชื่อออกมาจากตรงนี้ได้นะไอ้480ที่เขาบอกว่าไม่ชัดเจนอ่ะมันไม่ชัดเจนเพราะอะไรสแกนยังไงเหรอฮะไม่รู้ฮะรอ480รายชื่อเนี่ยรออะไรฮะคืออะไรนั่นไงฮะนั่นเนี่ยทำให้คนสงสัยผมสงสัยไม่ใช่หรอผมประชาชนก็สงสัยไอ้3,620รายชื่อมันชัดเจนก็คือมึงคะแนนมึงตกอ่ะแต่กูทำให้มึงผ่านอันนี้ชัดเจนอีกอันนึงก็คือสอบได้ดีอยู่แล้วแต่คะแนนเพิ่มอันนี้จบผมไม่แต่ไอ้480ไม่ชัดเจนผมอยากจะทราบว่าไอ้ไม่ชัดเจนคือไม่ชัดเจนยังไงคือมันฝนไม่ชัดมันก็ควรจะตกไปตั้งแต่ต้นถูกไหมฮะไม่รู้ไงถ้ามันฝนแล้วมันไม่ชัดขนาดว่าสแกนมาแล้วเนี่ยไม่สามารถจะรู้ได้ว่าคนนี้ตอบอะไรเนี่ยมันควรจะตกไปตั้งแต่ต้นแล้วมันมา480เนี่ยมันยังเข้ามาอยู่ได้ยังไงแล้วไอ้คนที่ตรวจข้อสอบเนี่ยมันสแกนแล้วมันไม่ผ่านเนี่ยมันติดเข้ามาได้ยังไงมันก็คือตกตั้งแต่ขั้นต้นเลยก็คือเอกสารคุณไม่ชัดใช่ไหมอาจารย์โก้ถ้าเผื่อนักศึกษาสอบแล้วเนี่ยมันตอบไม่ชัดมันฝน2ข้อ3ข้อหรือมันไม่ฝนเลยอะไรแบบเนี้ยมันก็ต้องตกไปตั้งแต่ต้นแล้วทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ตั้ง490รายค่ะ480อาจารย์โก้นิดนึงผมว่าสแกนไม่ชัดเพราะว่ายังโอนตังมาไม่ครบกำลังจะพูดแล้วผมเชื่อว่าผมถูกต้องผมเชื่อว่าผมพูดถูกเงินยังไม่ชัดเจนครับยังไม่ครบยังนับไม่เสร็จยังไม่ครบไม่รู้นะครับแต่เอางี้ท่านปลัดบอกอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมเพื่อความเป็นธรรมกับท่านบอกว่ากลุ่มแรกไอ้ 3,621 คนเนี่ยที่ชัดเจนมากๆเลยเนี่ยเตรียมโดนเพิกถอนก่อนเลยเอาอย่างนี้เอาแค่นี้ก่อนนะ 3,621 คนเนี่ยเพิกถอนเลยไม่ต้องรอละเพิกถอนเลยแล้วที่เหลือนะครับ 9,000 กว่าคนใช่ไหมฮะจาก 5,000 กว่า5,814 รายก็คือรายชื่อที่ถูกเพิกถอนใช่ไหมส่วนที่เหลืออีก 9,000 กว่าคนเนี่ยมาได้อย่างใสสะอาดจะมีการจัดลำดับใหม่ทั้งหมดเพื่อทดแทนคนที่โดนเพิกถอนออกไปโดยการจัดลำดับใหม่จะพยายามเสร็จภายใน15วันไม่เกินสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้เอาอย่างนี้อันนี้แอคชั่นกู้ศรัทธาได้ไหม
สั้นๆฮะกู้ศรัทธาได้ไหมมุมของอาจารย์เบียร์มองว่ายังไงท่านประหลัดคือ take action แบบนี้แหละ คืออาจารย์มองว่ายังไงมันก็ไม่น่าจะกู้ศรัทธาได้ โอเค คือเวลาคนเราศรัทธาอะไรแล้วเนี่ยมันต้องดูตามหลักเกณฑ์และเหตุผล คนเราก็ฉลาดเนาะเวลาเราจะเลือกศรัทธาอะไรเราก็จะดูว่ามันมีเหตุมีผลไหมทีนี้เวลาที่ระบบมันเสียทั้งระบบ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าคำว่ากู้ศรัทธามันไม่ใช่กู้ศรัทธาในเรื่องระบบของการที่มาสอบกัน แต่ศรัทธามันศรัทธาทั้งระบบทั้งองค์กร มันกลายเป็นว่ามันเหมารวมไปทั้งหมด ครับ เวลาเขาเหมาเนี่ยเขาเหมาทั้งก้อนอย่างสังคมเราเวลาการแยกแยะเนี่ยอาจจะแยกแยะยากแต่ถ้าเวลาเหมารวมเนี่ยเหมารวมทั้งหมดเขาก็จะเหมารวมโยงหมดทั้งก้อนเลยว่าการบริหารจัดการทุกอย่างไม่ดี เพราะฉะนั้นถ้าจะกู้มันก็ต้องทำให้เห็นเป็นรูปธรรม มันจะต้องไม่มีเรื่องแบบนี้พอเรามันมีเรื่องซ้ำๆมันก็จะกลับไปที่เดิม มันก็จะวนกลับไปที่เดิมแล้วมันซ้ำแล้วที่ผ่านมามันก็แก้อะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีเป็นรูปธรรมแก้ให้เห็นชัดเจนสักครั้งหนึ่งหรือสักเรื่องหนึ่งเป็นแนวทางแล้วมีคนลุกขึ้นมาทำจริงๆแล้วมันเห็นภาพชัดอาจารย์ว่าอาจจะกู้ได้ แต่คำถามคือตั้งแต่ผ่านมาตั้งแต่อาจารย์เกิดมาจนถึงวันนี้อาจจะยังไม่เห็นมันกู้อะไรได้จริงๆอาจารย์สักเรื่องหนึ่งไม่ว่าจะระบบไหนจะผ่านระบบมาอาจารย์ก็ยังไม่เห็นมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมันก็ยังอยู่เป็นเหมือนเดิมเนี่ยรถโคตรเข้าเงาสักการะอาจารย์ก็เป็นมาจนถึงรุ่นอาจารย์และจะเป็นรุ่นต่อจากอาจารย์ไปก็ยังเป็นระบบแบบนี้ สุดท้ายมันจะเอาศรัทธามาจากไหนมันก็มีแต่การแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายและเข้าข้างกันแต่ความเป็นจริงไม่มีเหตุผลด้วยกันทั้งคู่ ตรงเกินแต่ตัวฮะกู้ศรัทธาได้ไหมเนี่ยแอคชั่นแบบนี้ถือว่าดีไหมฮะสามารถที่จะกู้ศักดิ์ศรีกลับคืนมาท่านประหลัดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องโกงข้อสอบ 9 คนทั้ง 9 คนเป็นคนของมหาดไทยก็คือตรวจสอบกันเองและ1 ใน 9 คนนั้นมีชื่อเกี่ยวข้องกับการโกงข้อสอบด้วยก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ไปก็กู้ไหมมันผมว่ามันเกินกู้แล้วนะมันเกินกู้แล้วคำตอบโอเคมันเกินกู้ก็เรียกว่าผัดกันเกาหลังแล้วอันเนี้ยผัดกันเกาหลังเลย ก็คือคนเขาก็เห็นอยู่แล้วว่าไอเนี้ยมหาดไทยเป็นคนเริ่มแล้วจุดทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับมหาดไทยแล้วยังตั้งคนมหาดไทยทำไมไม่ตั้งคนนอกล่ะฮะทำไมไม่ตั้งคนนอกขึ้นมาแล้วก็ถ้าต้องการให้โปร่งใสจริงๆเนี่ยต้องเอาคนนอกเข้ามาคล้ายๆกับตอนนั้นที่เป็นคดีของบอสกระทิงแดงที่ตั้งอาจารย์วิชาขึ้นมาเป็นประธานสอบมันต้องเป็นอย่างนั้นแล้วเรื่องนี้มันใหญ่กว่าเรื่องของบอสเยอะมากเลยมันเกี่ยวข้องกับคนเป็นแสนแล้วเกี่ยวข้องกับความเชื่อมั่นของกระทรวงมหาดไทยทั้งกระทรวงแล้วก็จริงๆแล้วคือความเชื่อมั่นของรัฐบาลด้วยแต่รัฐบาลกลับใช้วิธีการตั้งคนในขึ้นมาแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าผัดกันเกาหลังสุดท้ายเนี่ยยังเก่งนะคะดิฉันคิดว่าคนเขาก็เล็งไว้แล้วล่ะว่ามันไปได้แค่อธิบดีมันไม่มีทางไปถึงตัวรัฐมนตรีทั้งที่มันเกี่ยวข้องและมีชื่อแล้วก็คือมันพันกันมาแต่อย่าลืมว่าชื่อที่เกี่ยวข้องนั้นเนี่ยเป็นองคาพยพอยู่ในพรรคการเมืองที่เป็นพรรคใหญ่ของรัฐบาลมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เหมือนกับผัดกันเกาหลังไปเรื่อยๆแล้วก็อีกหน่อยคนก็จะลืมก็เหมือนกับคนที่ลืมไปแล้วว่าไอเนี้ยไอตอนนั้นน่ะซานติก้ามันมีคนตายมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะคนมันจะลืมได้ง่ายๆเนี่ยรถไฟชนรถเมล์ที่อโศกเนี่ยลืมไปแล้วคือแป๊บเดียวคนมันก็จะลืมแล้วคดีนี้มันก็จะลืมไปในที่สุดแล้วพอลืมไม่ต้องพูดเรื่องกู้ศรัทธาคนไม่มีศรัทธาอยู่แล้วนะแต่ว่าเป็นอย่างเนี้ยมันก็คือทำให้คนเนี้ยเขาก็จะรู้สึกว่ามวยล้มในที่สุดแต่เราต้องมีความหวังครับคุณผู้ชม เราต้องมีความหวังครับผมขอมอบของดีๆให้เพื่อเพิ่มความหวังให้กับเราทุกคนอันนี้คือ My Basin เม็ดอมซิง Plus ผลิตภัณฑ์ My Basin จาก Greater Pharma นะครับคุณผู้ชมเราต้องมีความหวังครับขอบคุณครับซึ่งมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิง Plus วิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิง Plus ลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์ครับเม็ดอมซิง Plus เบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือก My Basin จาก Greater Pharma หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศ My Basin จาก Greater Pharma 9-60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณ My Basin นะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงและให้ถกไม่เถียงนั้นยังมีความหวังในการใช้ชีวิตต่อไปในการทำรายการต่อไปขอบคุณ My Basin นะครับและต้องขอบคุณนะครับอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันเพราะอ้วยอันโอสถได้ทำให้เรามีความหวังต่อนะครับ อ้วยอันโอสถนี่นะฮะอันนี้คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองมอบให้ท่านละ1 แพ็คนะครับคุณผู้ชมขอบคุณอย่าเพิ่งไปไหนคุณผู้ชม
เพราะยังมีประเด็นเรื่องของปลาหมอคางดำนิดนึงสั้นๆนะฮะและที่สำคัญยังมีประเด็นเรื่องของพ่อทิพย์เนี่ยนะฮะอันนี้น่าสนใจนะคุณผู้ชมครับติดตามกันต่อนะแต่ขอขอบคุณยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอุ้ยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่มีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอุ้ยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆครับอุ้ยอันโอสถที่ทำให้เรายังมีความหวังในการทำรายการใช้ชีวิตต่อไปนะครับส่วนคุณซุปเปอร์แคนบอกว่าความหวังของประชาชนอยู่ที่วันที่ 1 กับวันที่ 16 ของทุกเดือนนะครับถูกต้องฮะเราต้องมีความหวังเราต้องมีความหวัง อันนี้นี่ครับนี่คือผงปรุงรสหนึ่งครับคุณผู้ชมมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทำใจต้องรสหนึ่งนัมเบอร์วันปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับโปรโมชั่นพิเศษ1แถม1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ Gourmet Market รวมถึง Foodland และซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับรสหนึ่งนะครับมอบให้อาจารย์ทั้ง3ท่านนะครับขอบคุณรสหนึ่งที่ทำให้เรายังมีความหวังกันต่อไปและคุณผู้ชมที่ชมรายการและอยากจะมีความหวังร่วมไปกับเราสามารถที่จะร่วมโหวตกันตอนนี้นะครับคุณคิดว่ารัฐบาลจะปราบโกงและสาวไปถึงตัว last boss ได้หรือไม่ได้ไม่ได้กับ อาจจะได้นะโอ้ยนี่อย่างนี้นะอาจจะได้นะคุณผู้ชมลองโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับแต่ที่สำคัญครับเรื่องราวร้องทุกข์ของเรายังเปิด inbox ใช่ไหมฮะคุณโบเพจถกไม่เถียงร้องเข้ามาได้นะครับเพจถกไม่เถียงร้องทุกข์กันเข้ามาได้นะครับจริงๆเรื่องราวร้องทุกข์ของเรานี่มีเท่าไหร่10,000 กว่าแล้วใช่ไหม10,000 กว่าเรื่องแล้วนะเกือบ 20,000 เรื่องแล้วนะครับตั้งแต่เปิดรายการมาแล้วเชื่อไหมครับว่า 80% เกี่ยวกับเรื่องของการโกงเงินกันทั้งนั้นนะใช่ป่ะ 80% ประมาณนั้นนะหรือจริงๆอาจจะ 100% ก็ได้ เพราะว่ามันพันกันอยู่ จริงๆดิฉันไม่ได้หวังอะไรว่ารัฐบาลจะแก้ปัญหาปราบโกงได้ ตอนนี้หวังกฎแห่งกรรมของอาจารย์เบียร์นั่นแหละค่ะที่บอกว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมที่สุดแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะสำลิดผลนะคะแต่รอแค่กฎแห่งกรรมค่ะน้องโบให้ข้อมูลเพิ่มเติมโปรดิวเซอร์ของผมบอกว่าแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มใหญ่มากๆที่ร้องทุกข์เข้ามาเป็นกลุ่มที่ไม่ได้รับความยุติธรรมจากกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะต้นน้ำคือใครฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่เราต้องมีความหวังเพราะฉะนั้นความหวังต่อไปนี่ครับเรามาเติมความหวังกันด้วยรสกาแฟนี่ครับเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสูตรเข้มข้นหอมอร่อยเข้มสะใจนะครับชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวนะฮะทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมนะครับสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศนะครับบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับขอบคุณบัดดี้ดีนที่ทำให้เรามีความหวังพอเราดื่มไปเสร็จปุ๊บนะฮะตาเราจะสว่างแล้วเราจะมีความหวังเรามีความหวังกันต่อกับบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์ขอบคุณมากๆครับที่เราตัดสินใจมาทำการเมืองอาจารย์ขอย้ำอีกทีหนึ่งเพราะเราเห็นว่าทุกอย่างมันบิดเบี้ยวแล้วมันบิดเบี้ยวจากอะไรเราช่วย1 เคสพรุ่งนี้อีก10 เคสช่วย10 เคสมาอีก100 เคสเราก็เลยอยากจะช่วยกันตีแผ่โครงสร้างที่มันบิดเบี้ยวแล้วพยายามที่จะทำให้โครงสร้างมันถูกต้องประชาชนจะได้ไม่ต้องมาร้องทุกข์ไงครับขอบคุณคุณทินแล้วก็รายการถกไม่เถียงมากๆเลยแค่เป็นปากเป็นเสียงเนี่ยก็ถือว่าช่วยได้เยอะมากแฉค่ะแฉเลยอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรมันบิดเบี้ยวเนี่ยแฉเลยเนี่ยทำได้มากกว่าการช่วยคนเป็นหมื่นมันช่วยคนทั้งประเทศนะคะแฉไอ้สิ่งที่มันเลวร้ายออกมาเนี่ยขอบคุณคุณทินแล้วก็ทีมงานทั้งหมดเลยสื่อทุกสื่อใช่ผมเชื่อสื่อทุกสื่อช่วยกันเราเป็นหนึ่งในรายการเท่านั้นแต่มีหลายรายการที่ตีแผ่ความเป็นจริงแล้วก็บางคนก็พอตีแผ่ความเป็นจริงไปก็บางทีก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องไปอยู่ที่อื่นบ้างอย่างนี้นะฮะ เราก็คือบางสื่อเขาถอดใจไปแล้วเรายังไม่ถอดใจครับถึงแม้เราจะเคยผ่านประสบการณ์นั้นมาก่อนเราเคยผ่านประสบการณ์นั้นมาก่อนนะฮะถ้าคุณผู้ชมไปดูประวัติของเราก็จะรู้นะฮะประสบการณ์ของเราแต่เราก็ยังไม่ย่อท้อที่จะพยายามที่จะช่วยให้สังคมต้องมีความหวังและตรงนี้มีความหวังแน่นอนนะครับถ้าท่านมีสิ่งนี้ในห้องน้ำของท่านมันจะทำให้มีความหวังว่าใครที่มาเข้าห้องน้ำของท่านเขาจะมองท่านว่าท่านมีภาพลักษณ์ที่ดีท่านมีรสนิยมเพราะท่านใช้สิ่งนี้ครับคุณผู้ชมห้องน้ำที่ดีสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีครับแอปซิโรโน่ผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชาย
ที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนนะครับมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบแผ่นชีทแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับสุภาพสตรีนะครับคุณผู้ชมเรามาร่วมสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำด้วยแอป Urinal หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com ร้านชื่อว่า Thai Detergent Shop นะครับแอป Urinal ครับเรามามอบสิ่งดีๆให้กับทุกบ้านกันนะฮะอาจารย์เบียร์อันนี้อย่าไปใส่โถนี่นะ อันนี้ใส่โถปัสสาวะชาย แล้วก็สุขภัณฑ์สุภาพสตรีได้หมดนะครับครับขอบคุณนะครับคุณผู้ชมครับไปต่อกันที่1นวัตกรรมอันนี้ผมบอกนะคุณผู้ชมทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามานะนี่ที่ดูรายการอยู่นะคอมเมนต์เข้ามาเนี่ยเห็นหมดนะอาจารย์นันทนาก็เห็นอาจารย์เบียร์อาจารย์โก้เห็นหมดผมก็เห็นนะขึ้นหน้าจอแบบนี้เพราะอะไรนะฮะนี่คือนวัตกรรมใหม่ครับ BrainTech Tri-Screen ครับเป็นจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่แสนง่ายครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีและน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับใน Facebook อย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับเราพยายามที่จะเชิญทุกฝ่ายทุกส่วนมาในรายการแต่เรายังมีความพบกับความยากลำบากในการเรียนเชิญฝั่งของรัฐบาลมาเราก็พยายามต่อไปนะครับอย่าไปกลัวแต่ที่แน่ๆตอนนี้ฝ่ายค้านกับรัฐบาลเขาตีกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับขออนุญาตสั้นๆนิดเดียวนะครับประเด็นทางการเมืองตอบโต้กันดุเดือดระหว่างฝ่ายค้านกับพรรคร่วมรัฐบาลนะครับเรื่องนี้ดูเหมือนจะบานปลายมาจากประเด็นข้าวแกงนะฮะข้าวแกง 40 บาทนะอาจารย์ข้าวแกง 40 บาทนี่แหละไปมามันกลายเป็นแบบว่าเป็นการปะทะคารมกันปะทะฝีปากกันดุเดือดนะฮะคุณผู้ชมเล่าให้ฟังครับต้นเรื่องมันเริ่มมาจากการที่คุณการดีเรียวไพโรจน์นะครับสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ออกมาตั้งข้อสังเกตแรงๆถึงการแต่งตั้งกลุ่มรัฐมนตรีลูกเทพว่าตำแหน่งเหล่านี้ควรมาจากความสามารถมากกว่าการใช้นามสกุลเป็นใบเบิกทางโอ้ยพูดแค่นี้แหละแค่นี้แหละครับทางฝั่งรัฐมนตรีที่ถูกเรียกว่าลูกเทพก็อยู่เฉยไม่ได้นะครับคุณผู้ชมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะฮะหรือว่ามท2เนี่ยคุณพลพีสุวรรณชวีนะฮะก็ออกมาฟาดมาตอบกลับนะครับท่านพูดว่าอะไรฟังไปถามครับว่าตอนที่พรรคประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาลในระยะเวลา3 เดือนทำอะไรบ้างมันไม่มีอะไรที่เป็นที่จดจำของพี่น้องประชาชนไม่มีอะไรเป็นที่จดจำนะครับของสังคมไทยเลยแล้วก็ผมคิดว่าวันนี้บุคลากรที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เค้นมาเนี่ยเป็นบุคลากรที่มีความสามารถนะครับนี่เราเพิ่งเข้ามาดำรงตำแหน่งระยะเวลา3 เดือนท่านมาดูสิครับว่าวันนี้การไฟฟ้าเนี่ยเราก็เป็นหนึ่งในกลไกที่การเสนอเพื่อที่ทำให้ค่าไฟเนี่ยลงมา3 บาท 200 ยูนิตแรกเราก็เป็นหนึ่งในคนที่เสนอในการที่จะเอาค่าไฟสาธารณะออกจากพี่น้องประชาชนแต่ย้อนกลับไปเลยครับตอนที่ท่านอยู่ท่านทำอะไรคิดให้ดีท่านมาอยู่ในการเมืองเพราะทางตันแล้วหรือเปล่าครับในอาชีพเก่าแต่วันนี้พวกผมนี่ทำการเมืองมา20 กว่าปีพวกผมถูกเลือกมาโดยพี่น้องประชาชนเป็นระยะเวลา4 สมัย 5 สมัยวันนี้จุดยืนมันต่างกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานของเรามันต่างกันผลงานยังไม่เป็นที่ประจักษ์อันนี้ยอมรับครับเพราะวันนี้เพิ่งมาเนี่ย2 เดือนกว่าถ้ารอดูอีก15 วัน30 วันสิครับอย่าเทียบชั้นกันเลยครับเทียบไม่ได้อย่าเทียบชั้นครับมันเทียบกันไม่ได้ครับแต่มันไม่จบแค่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับเพราะมีอีกรัฐมนตรีอีกท่านหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นลูกเทพเช่นเดียวกันก็คือคุณแนนบุญธิดาสมชัยนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงดิจิทัลร่วมวงและมีการตอบโต้ด้วยการโพสต์ Facebook นะครับนี่เป็นภาพพื้นหลังสีฟ้าแบบนี้คล้ายกับสีประจำพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่และระบุข้อความสั้นๆบอกว่าดีแต่พูดอุ๊ยเกมการสื่อสารทางการเมืองศาสตร์โคลนกันไปมาแบบนี้อาจารย์โก้ก่อนเลยฮะก่อนที่จะไปที่อาจารย์นันทนาฝั่งไหนเสียมากกว่ากันแล้วครับฝั่งรัฐบาลหรือฝั่งคือ ฝ่ายค้าน ฝั่งรัฐบาลยังไงก็ ใครเสียรางวัลดีกว่าเสียรางวัล รัฐบาลเสียรางวัลครับเอาง่ายๆนะครับที่คุณพลพีพูดเมื่อกี้บอกว่าเรื่องเอาค่าไฟทางหลวงออกจากเป็นประชาชนเป็นหนึ่งในผลงานของเขาใช่ไหมครับขอโทษนะครับไม่ใช่ผลงานของลูกเทพเป็นผลงานของลูกสุเทพ คุณขิงเอกนัท
ลูกชายคุณสุเทพนั่นคือผลงานของเขา แต่เขาก็มาตอบโต้บอกให้เราทำงานร่วมกันเป็นทีม เราทำงานเป็นทีม เพราะฉะนั้นก็ถูกต้องแล้วมันก็ทำงานเป็นทีมไง แต่ละคนก็ไปดูแต่ละส่วน ก็ทำงานถ้าทำงานเป็นทีมก็อย่าเคลมว่าเป็นผลงานของกลุ่มลูกเทพต้องไม่มีลูกเทพอยู่ในนั้น โอเค ก็เป็นผลงานของทุกคนใช่ไหมครับแต่ก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องทำงานเป็นทีมอยู่แล้ว แต่ถ้าเราพูดถึงใครเป็นคนออกมาตรการหรือออกนโยบาย ใครเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงที่จะทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้น เราก็พอจะรู้ว่าแต่ละนโยบายแต่ละมาตรการนั้นใครเป็นหัวหอกใครเป็นคนนำใช่ไหมครับอย่างเช่นเรื่องการทำงบประมาณฐานศูนย์นะครับเราก็รู้ว่าเป็นของคุณเอกนิติไม่ใช่ของคุณพราดอนที่ก็มีการอ้างว่าเป็นของลูกเทพอีกมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ของลูกเทพมันของคนอื่น เพราะฉะนั้นกลับมาที่คุณแนนพูดหรือว่าโพสต์นะครับดีแต่พูดผมก็ไม่เถียงนะถ้าคุณจะด่าประชาธิปัตย์ว่าดีแต่พูดแต่ผมบอกว่าลูกเทพระวังนะครับอย่าดีแต่เคลมแค่ระวังนะไม่ได้ว่าเขาเป็นอย่างนั้นแค่ระวังคุณต้องพูดตามตรงให้แฟร์นะครับคุณเป็นรัฐมนตรีหรือช่วยรัฐมนตรีกันครั้งแรกมันเพิ่ง2 เดือน 3 เดือนมันยังมีเวลาให้คุณโชว์ผลงานโชว์ performance อีกเยอะช่วงนี้คำคอรหาเยอะมันเป็นธรรมชาติของการที่อยู่การเมืองและประชาชนจับตาจับต้องและตรวจสอบและวิพากษ์วิจารณ์เพราะฉะนั้นประชาชนวิพากษ์วิจารณ์อะไรไปคุณก็รับไปคุณก็ออกมาอธิบายแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะทำได้สำหรับตัวคุณเองและสำหรับประเทศชาติและประชาชนนั่นก็คือโชว์ผลงานที่จับต้องได้คุณยังมีเวลาณตอนนี้ไม่ต้องไปต่อเล่าต่อเถียงกับใครเพราะว่าถ้าคุณจะเถียงเนี่ยคุณแพ้และแพ้และแพ้ยกตัวอย่างเห็นได้ชัดณตอนนี้คุณกำลังเคลมในสิ่งที่ไม่ได้ออกมาจากคุณครับไม่ได้ออกมาจากคุณอาจารย์นันทนาคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นที่ตอนนี้มันเหมือนฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลซัดกันนัวออกมาต่อไปตอบมาคนละหมัดคนละหมัด3 เดือนของรัฐบาลเนี่ยเดินคิดว่าน่าจะเป็นรัฐบาลที่เรตติ้งลงเร็วที่สุดนะฮะดิวเขาเรียกว่าขาลงเลยขาลงแบบอย่างเร็วมากเพราะว่าดิฉันยังไม่เห็นว่าผลงานอะไรที่เป็นที่ประจักษ์ไอ้ที่พูดมาเรื่องเอาค่าไฟทางหลวงออกมาอะไรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่เรื่องที่คนเนี่ยจดจำได้ก็คือเรื่องทุจริตเยอะมากเอาเนี่ยสอบราชการเข้ามหาดไทยเนี่ยEEC SEC Land Bridge ไทย AI Passport นั่นก็รวมถึงไอ้ปลาหมอคางดำอะไรนี้ด้วยนะซึ่งมันมีปัญหาเยอะมากก็คือถ้านับนิ้วเนี่ยทั้งนิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ยได้ครบเลยมันทำให้เห็นว่ารัฐบาลเองเนี่ยเข้ามายังไม่ได้ทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันแต่เรื่องทุจริตเนี่ยนำหน้าเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นทางที่ดีเนี่ยจะต้องแก้ปัญหานี้นะไม่ว่าจะลูกเทพหรือพ่อเทพก็ต้องมาแก้ปัญหานี้แล้วถ้าถูกวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยก็น้อมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ไม่ใช่การตอบโต้แบบปะทะแบบเผชิญหน้าซึ่งอันเนี้ยมันได้ความสะใจแต่มันไม่ได้มวลชนเลยประชาชนเขารู้สึกยังไงกับการที่รัฐมนตรีมาตอบโต้แบบนี้ซึ่งเดนคิดว่าถ้าเขาไม่รู้ก็ไปอ่านคอมเมนต์ได้นะเวลาที่มีเรื่องอย่างเงี้ยคนประชาชนเข้ามาในโซเชียลเนี่ยเขาจะคอมเมนต์แล้วก็จะรู้ว่าเขารู้สึกยังไงเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยทางที่ดีสำหรับรัฐบาลซึ่ง3 เดือนเนี่ยมันอาจจะวัดอะไรไม่ได้แต่3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันเต็มไปด้วยเรื่องทุจริตไงฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องหาวิธีการแล้วก็จัดการเรื่องทุจริตให้ได้ชัดๆสักเรื่องหนึ่งยังไม่ได้เลยนะเรื่องใหญ่มากที่เลื้อลังมาจน2 ปีก็คือหัวสวอันเนี้ยคนเขามองเป็นชนักเลยเพราะว่ามันแยกไม่ออกอยู่แล้วระหว่างสวชุดนี้กับความสัมพันธ์กับพรรคร่วมรัฐบาลพรรคใหญ่ของรัฐบาลเนี่ยถูกไหมคือมีการตั้งคำถามในเรื่องของระยะเวลาในการtake action กับประเด็นนี้เปรียบเทียบกับสิ่งที่คุณพาวุฒิโดนทำไม take action เร็วเหลือเกินอย่างนี้อันนี้คือสังคมเขาตั้งข้อสังเกตใช่อ่ะ2 ปีแล้วนะคะ2 ปีแล้วที่เลือกสวเข้ามาสิ้นสุด27 มิถุนา2567วันนี้วันที่17แล้ว17 กรกฎาคมคือ2 ปีเสร็จแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเกี่ยวกับเรื่องหัวสวยังไม่มีแล้วก็กระบวนการมันก็เข้าไปตันอยู่ที่
กกตถูกไหมคะวันที่คณะอนุกรรมการชุดที่ 26 เนี่ยเขายื่นหนังสือให้กับกกตเนี่ยก็คือวันที่ 17 กรกฎาคมวันนี้ค่ะครบ 2 ปีเหมือนกันครบ 1 ปีปี 68 เขายื่นเขาสอบหมด 229 คนนี่เดนคิดว่าเป็นกระบวนการในการเลือกที่มีการทุจริตมีคนเกี่ยวข้องเยอะที่สุดปกติเวลาเราได้ยินคนซื้อเสียงอะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็คือมีผู้ซื้อมีผู้ถูกซื้อไม่กี่คนแต่อันนี้229 คนแต่ตอนนี้กกตก็ยังเงียบแล้วคนก็สงสัยว่าทำไมกกตเงียบก็ไม่ต้องสงสัยเพราะว่าสวชุดปัจจุบันที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหา138 คนเป็นผู้เลือกกกตชุดนี้เข้ามาเป็นเสียงข้างมากนั่นก็คือเรื่องใหญ่มากซึ่งเดนคิดว่าเรื่องนี้คือทุจริตใหญ่ที่คนจับตาดูแล้วมันไม่ได้ถูกดำเนินการแล้วก็ไม่ได้จริงจังในการที่จะจัดการตรงนี้ดึงเชงกันไปวันๆครับอาจารย์เบียร์ดูเหมือนว่าเอาละรัฐบาลพูดแบบหนึ่งฝ่ายค้านก็ออกมาพูดแบบหนึ่งก็ตีกันไปตีกันมาแน่นอนแหละประชาชนหนึ่งเราได้อะไรฮะจากการที่เราเห็นเขาตีกันไปตีกันมาสองสิ่งที่อาจารย์นันทนาพูดมันก็สะท้อนอะไรบางอย่างเหมือนกันนะฮะว่าการจัดการที่ถูกครหาว่ามีการทุจริตมีการโกงมันดูเหมือนช้าแล้วมันก็จะไปโยงกับการทุจริตอื่นๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นเช่นโกงสอบทำไมมันช้าหรืออย่างไรก็ตามอาจารย์เบียร์มองว่าเราประชาชนเราได้อะไรจากข่าวพวกนี้ครับทำไมถึงกล้าถามคำถามนี้ ว่าได้อะไรมันก็แทบจะไม่ได้อะไรเลยคือสุดท้ายแล้วมันดีแต่ศาสตร์ใส่กันพระเจ้าสอนเสมอว่าความเลวความชั่วของคนอื่นเนี่ยเราไม่ควรเอามาพูดโดยเฉพาะโดยการทำงานอย่างเงี้ยต่างคนต่างทำงานทำหน้าที่เพื่อรับใช้พี่น้องประชาชนมันก็ควรจะต้องไปแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนเวลาออกมาแก้ไขปัญหาก็ต้องพูดไม่ใช่พูดเพื่อกระทบเสียดสีกระทบเทียบกระเทียบกันแต่ความเป็นจริงมันควรต้องชี้แจงว่าอะไรเกิดขึ้นอะไรควรจะต้องเป็นไปต่อแนวทางแบบไหนมันจะต้องหาวิถีทางมาแล้วประกาศบอกว่าวิธีทางที่ประชาชนจะได้ประโยชน์รับฟังข้อมูลที่มีเหตุผลเมื่อรับฟังข้อมูลที่มีเหตุผลเสร็จปุ๊บเราก็ชี้แจงเขาเข้าใจว่ามันเกิดอะไรตรงนี้เราจะต้องแก้ไขยังไงขั้นตอนลำดับต่อไปเป็นยังไงอันเนี้ยเวลาพูดมันจะเกิดประโยชน์แต่มวลแต่โต้กันไปโต้กันมาทะเลาะกันไปทะเลาะกันมามันไม่เกิดประโยชน์พระเจ้าจึงบอกว่าให้เราพูดเรื่องดีดีของใครถ้าความดีของตัวเองมันไม่มีเขาต้องให้คนอื่นพูดแต่ปัญหาคือมันจะมีอะไรให้พูดทีเนี้ยเพราะฉะนั้นในสภาบางทีในรัฐบาลด้วยกันในฝ่ายค้านด้วยกันเวลาจะพูดพระพุทธเจ้าบอกว่าเอาความดีคนอื่นมาพูดถ้าจะพูดต้องพูดความดีของเขาทีนี้มันก็ต่างคนต่างหาความดีกันแล้วกันไม่ได้มันก็เลยพูดเรื่องชั่วๆใส่กันอย่างนี้เพราะมันหาความดีต่อกันไม่ได้ทีนี้เวลาพูดแต่เรื่องชั่วๆประชาชนก็ฟังแต่เรื่องชั่วๆฟังแต่เรื่องนี้แต่ไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์ว่าจะทำอะไรต่อไปขั้นตอนลำดับการแก้ไขคอร์รัปชันจะแก้ไขปัญหาที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เนี่ยแล้วมันจะไปยังไงต่อปราบยังไงมันจะปราบยังไงมันจะไปทางไหนพิจารณาประชาชนไม่รู้เรื่องนี้เลยมันรู้แต่ว่าตอนนี้วันนี้มึงทะเลาะกันเนี่ยวันนี้เรานั่งฟังกันนั่งคุยกันมันก็มีแต่เรื่องทะเลาะกันของรัฐบาลกับฝ่ายค้านมันไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการว่าจะแก้ไขปัญหายังไงจริงๆเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วกลับไปแก้ไขปัญหาแล้วกลับไปวุฒิภาวะของความเป็นผู้บริหารหรือความเป็นผู้นำประเทศเนี่ยมันเป็นวุฒิภาวะที่สำคัญเพราะฉะนั้นถ้าเรามวนแต่มานั่งตีกันทะเลาะกันผลประโยชน์ที่ได้มันก็ไม่เกิดขึ้นมันไม่กอบด้วยประโยชน์เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะเป็นประโยชน์คือพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ถ้าไม่เป็นประโยชน์ทะเลาะกันแบบนี้เรียกเพ้อเจ้อหลักธรรมก็คือไม่สำรวมวาจาของตนเพ้อเจ้อแล้วเพราะฉะนั้นยิ่งทะเลาะกันใช้วาจาไม่ถูกต้องก็ใช้คำหยาบคายทะเลาะกันยุยงให้ชาวบ้านแตกกันกูยุให้ฝ่ายค้านทะเลาะกับฝ่ายรัฐบาลกูยุให้คนนี้ทะเลาะคนนั้นยุรัฐบาลฝ่ายค้านให้ทะเลาะกันเพื่อให้ประชาชนเกลียดอีฝั่งนั้นให้ประชาชนเกลียดฝั่งนี้แบ่งฝักแบ่งฝ่ายนี่เรียกว่ายุยงให้ชาวบ้านทะเลาะเบาะแว้งกันเรียกว่าส่อเสียดมันมีแต่มิจฉาวาจาไม่เห็นมีสัมมาวาจาสักคำหนึ่งก็เริ่มต้นจากอะไรมีมิจฉาทิฐิไม่มีความเข้าใจและความเห็นในการบริหารจัดการประเทศชาติได้อย่างถูกต้องนี่เราเอาใครเข้ามาบริหารประเทศนี่เราเอาใครเข้ามาเป็นสสมันวุ่นวายไปหมดอะไรก็ไม่รู้สาธุอย่างนี้นะไม่ใช่ว่ารายการเราจะแบบโอ้โหเอาแต่เรื่องราวไม่ดีออกมานึกออกไหมครับมาตีแผ่แต่เราเคยคิดนะว่าเราอยากจะทำผมเคยคิดก่อนหน้าที่ผมจะมาทำรายการถกไม่เถียงว่าเราทำสำนักข่าวที่นำเสนอเรื่องราวดีๆอย่างเดียวได้ไหม
เคยมีความคิดนะอาจารย์ ค่ะ ปรากฏ ก็ ว่ามั จะ นมี ไม่มีข่าวอะไรนำเสนอเลย นั่นคือกรมประชาสัมพันธ์ของรัฐบาลครับเขามีอยู่แล้วครับอย่าไปแย่งงานเขาดีทุกเรื่องอวยทุกเรื่องครับเขามีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปแย่งงาน แต่เราเคยวิเคราะห์แล้วตอนนั้นตอนที่เก่าอ่ะปรากฏว่าเขาวิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับ มันอยู่ไม่ได้ครับ เพราะไม่มีคนดู คนชอบดูอะไรที่มัน ออกแบบร้ายๆนิดหนึ่งนะครับอ่ะคุณผู้ชมขอบคุณนะฮะที่ติดตามรายการผมขอยกยอดแล้วกันนะเรื่องประเมาข้างดำไปในซีซั่นหน้าโอกาสหน้าแล้วกันนะฮะสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมแต่ขอบคุณนะฮะคุณใช่พูดไหมป้าหมออ่ะอ๋อเหรออ๋อเหรอฮะจะอยากเหรอโอเคโปรดิวเซอร์บังคับพิธีกรแบบได้ขนาดนี้เลยไม่เป็นไรอาจารย์นันทนามาช้ายังมีแรงเยอะ ยังมีแรงเลยเยอะ โอเคคุณผู้ชม รู้สึกได้เนี่ย แหมผมว่าผมจะยกยอดไปสักหน่อยนะปลาหมอคางดำเอางี้ฮะเขาบอกเรื่องนี้ยิ่งขุดยิ่งเจอความผิดปกติโดยเฉพาะประเด็นการตรวจสอบปลาหมอคางดำในปลากระป๋องคุณผู้ชม ข้อมูลหน่วยงานรัฐนะกับภาคประชาชนมันสวนทางกันนะฮะผมขอย้ำสั้นๆนิดนึงแล้วกันนะครับทางด้านของอธิบดีกรมประมงในชั้นกรรมาธิการงบประมาณนะฮะถูกซักถามครับถูกซักถามโดยคุณสสกายณัฐชาพรรคประชาชนนะถูกซักถามมีภาพบรรยากาศใช่ไหมเอาขึ้นมานี่ทางกรมประมงยืนยันหนักแน่นว่าได้นำปลากระป๋องไปตรวจแล้วถึง3 ครั้งและผลออกมาเป็นปลานิลทั้งหมดแต่พอถูกจี้ถามว่าใช้วิธีไหนในการตรวจคำตอบที่ทำเอาหลายคนตกอกตกใจกรมประมงยอมรับว่าใช้ผู้เชี่ยวชาญประเมินจากอัตลักษณ์เบื้องต้นความหมายคือตรวจดูด้วยสายตาในขณะที่ภาคประชาชนและ NGO นะฮะอย่างไบโอไทยเขาไม่ยอมปล่อยผ่านเรื่องนี้เขาเอาปลาจากโรงงานเดียวกันล็อตเดียวกันไปลอกฉลากออกเพื่อป้องกันความลำเอียงและส่งไปตรวจ DNA ด้วยเครื่องมือระดับห้องแลบของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับผลออกมาทางวิทยาศาสตร์9 ครั้งเนี่ยโชว์ชัดเจนว่าเป็น DNA ของปลาหมอคางดำถึง8 ครั้งส่วนอีก1 ครั้งผลออกมาไม่ชัดเจนแต่ที่แน่ๆคือไม่มี DNA ปลานิลเจือปนอยู่เลยแม้แต่ตัวเดียวคุณผู้ชมการตรวจระดับ DNA ไม่พบว่าเป็นปลานิลแม้แต่ครั้งเดียวงานนี้มันชวนให้สังคมตั้งข้อสงสัยว่าทำไมผู้ประกอบการถึงรีบออกมายอมรับว่านี่คือปลานิลแล้วทำไมกรมประมงถึงรีบปิดจบคดีว่ามันคือปลานิลเพราะหากยอมรับว่าเป็นปลาหมอคางดำเรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ทันทีหรือเปล่าอาจารย์โก้มองยังไงในประเด็นนี้สั้นๆก่อนที่จะไปอาจารย์นันทนาคือเรามีภาครัฐที่ใช้มาตรฐานตาเปล่าดูเรามีภาคเอกชนที่ใช้มาตรฐานใช้วิทยาศาสตร์8 ครั้งคำถามง่ายๆประชาชนคิดว่าฝั่งไหนโกหกง่ายๆเลยนะครับและนี่เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่เราจะเป็นหับของ AI ไม่ใช่หรือและภาครัฐยังใช้มาตรฐานของการใช้ตาเปล่าดูมันไม่ได้ครับมันจะต้องมีคนโกหกมันจะต้องมีคนโกงและเรื่องนี้มันก็จะต่อยอดไปตั้งแต่ต้นเรื่องนะครับที่มีบริษัทเอกชนเอาปลาหมอคางดำมาจากประเทศกาหน้า 2,000 ตัวแล้วก็ทำวิจัย 2-3 อาทิตย์บอกว่าตายหมดบอกว่าทำลายซากหมดแต่หลังจากนั้นปลาหมอคางดำเต็มแม่น้ำและนอกเหนือจากนั้นมีเอกชนพบว่าส่งออกปลาหมอคางดำจากประเทศไทย 200,000 กว่าตัวนะครับตรวจไปตรวจมาอ้าวไม่ใช่ปลาหมอคางดำเอกชนเขาแค่กรอกชื่อผิดเป็นปลาอีกอย่างหนึ่งมันง่ายขนาดนั้นหรือมันแปลกนะเอาแค่3เรื่องนี้มารวมกันเราก็น่าเห็นปัญหาแล้วนะครับว่าปัญหาก็คือภาครัฐนั่นแหละล้มเหลวเฉยเมยนิ่งดูดายก็เหมือนทุกเรื่องที่เราพูดมาในรายการนี้จบที่เดิมครับอาจารย์นันทนาครับคือเดี๋ยวท่านพูดตั้งแต่ต้นรายการแล้วนะคะว่าข้อมูลของภาครัฐไม่มีใครเชื่อแล้วตอนนี้มันก็พิสูจน์แล้วว่าการได้มาซึ่งข้อมูลเนี่ยใช้ตาดูแล้วก็ที่ไบโอไทยเขาไปตรวจเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปตรวจเมืองนอกเขาก็ตรวจมหาวิทยาลัยในประเทศไทยแล้วทำไมเขาตรวจ DNA ได้แล้วทำไมหน่วยงานของรัฐกรมประมงถึงได้บอกว่ามันเป็นปลานิลเพื่อที่จะปกป้องบริษัทหรือโรงงานอะไรหรือเปล่าหรือเพื่อที่จะฟอกขาวให้กับกระบวนการไอปลาหมอคางดำซึ่งตอนนี้มันระบาดมากระบาดไปทุกที่ไหนที่มีน้ำจะเจอปลาหมอคางดำได้แล้วมันเป็นปลาเพชฌฆาตซึ่งมันกินทุกอย่างกินกุ้งกินปูกินทุกอย่างเลย
มันทำลายระบบนิเวศทั้งหมดของสัตว์น้ำเลย ทีนี้ปัญหาก็คืออย่างที่อาจารย์โก้บอกว่าแล้วรัฐบาลไม่สามารถจัดการได้รัฐบาลไม่พยายามที่จะจัดการไม่พยายามที่จะเอาผิดกับบริษัทที่เริ่มต้นเอาไอ้ปลาหมอคางดำเนี่ยเข้ามาจนบัดนี้เนี่ยเราก็จะต้องเผชิญกับปลาหมอคางดำสุดท้ายเนี่ยเราอาจจะต้องกินปลาหมอคางดำกับทุกอาหารทุกประเภทเลยก็ได้เพราะมันไม่มีปลาชนิดอื่นให้เรากินแล้วนั่นก็คือสิ่งที่ประชาชนเขาหมดหวังกับรัฐบาลถ้าเผื่อว่าแค่ตรวจไอ้นี้ยังตรวจไม่เจอยังตรวจไม่พบหรือพยายามบิดเบือนว่ามันเป็นปลาอีกชนิดหนึ่งเนี่ยเขาจะไปเชื่ออะไรรัฐบาลได้อันนี้คืออันตรายนะคะที่รัฐบาลเสียความเชื่อมั่นทั้งหมดเลยเสริมอาจารย์นันทนานิดนึงนะครับคือเขาบอกว่าตอนนี้มันหนักถึงขั้นว่าตามบ่อนะตามบ่อน้ำอะไรของชาวบ้านนะครับเขาบอกว่าจับปลาหมอคางดำได้บ่อละ 1,000 กิโลกรัมตอนแรกนะครับแรกๆนะฮะแต่ตอนนี้มันพุ่งไปถึง 3-4,000 กิโลกรัมต่อบ่อบางบ่อของเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเขาบอกไปเจอทะลุถึง 6,000 กิโลกรัมคือ 6,000 ตันที่เป็นปลาหมอคางดำแล้วแพร่ระบาดไปกว่า 22 จังหวัดแล้วนะครับเขาบอกว่ากินสัตว์น้ำท้องถิ่นจนเกลี้ยงบ่อทำให้เกษตรกรหลายคนหมดเนื้อหมดตัวจนบางคนนี่คือทิ้งบ่อไปเลยนะฮะอาจจะต้องเปลี่ยนอาชีพไปเลยนะฮะนี่คือสถานการณ์ที่มีการรายงานเข้ามานะครับคุณผู้ชมกับสถานการณ์ปลาหมอคางดำนี่แบบนี้นี่คือแฟ้มภาพนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะก็คือระบบนิเวศของสัตว์น้ำเนี่ยพังหมดนะคะกุ้งจะเลี้ยงยังไงฮะมีลงไปตัวเดียวมันกินทั้งบ่อเลยแล้วมันแพร่พันธุ์เร็วมากครับอันนี้น่ากลัวมากค่ะครับขอบคุณคุณ Rocky Candy นะฮะโดเนทเข้ามาให้รายการด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณวัชรกูลาวบอลพุงเขียนเป็นภาษาอังกฤษไงอาจารย์ผมอ่าน มันเป็นภาษาไทยคือเป็น Welcome ซูเปอร์แฟนเราด้วยนะฮะขอบคุณนะฮะยังสามารถที่โดเนทเข้ามานะครับแล้วก็สามารถที่จะมาเป็นเมมเบอร์กับเราเป็นแฟนรายการนะฮะโหวตกันเข้ามาหน่อยตอนนี้ 1,975 โหวตนะฮะขอสัก 2,000 โหวตได้ไหมครับนิดเดียวสั้นๆคุณคิดว่ารัฐบาลจะปราบโกงและสาวไปถึงตัว last boss ได้ไหมอาจารย์เบียร์ปกติผมจะให้อาจารย์เบียร์ช่วยปิดท้ายธรรมะให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราวันนี้วันศุกร์นะกลับไปแล้วมันมีความสุขนิดนึงให้มันหมายว่านอนหลับฝันดีกันหน่อยนะเสาร์อาทิตย์นะสบายแล้วโลกนี้มันต้องมีความหวังต่อแหละผมว่าอาจารย์เบียร์ให้ความหวังเราหน่อยได้ไหมครับได้ก็ อยู่กับปัจจุบันยอมรับความจริงปัจจุบันนี่แหละอยู่กับปัจจุบันเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่กับปัจจุบันคือตอนนี้เรากำลังมองไปถึงอนาคตว่ามันจะไปยังไงต่อแล้วเรามองไปถึงอดีตที่ว่ามันผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่กับปัจจุบันซะอนาคตจะเป็นยังไงมันจะซ้ำอีกก็ต้องยอมรับว่ามันต้องซ้ำก็แก้กันไปตามเหตุตามปัจจัยทีนี้ถ้าเรามัวแต่ไปดิ้นรนทุกข์ร้อนกับมันแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นสุดท้ายคนที่ทุกข์ที่สุดก็กลับมาเป็นเราอาจารย์เลยบอกเสมอว่าสุดท้ายถ้ามันแก้อะไรไม่ได้ง่ายที่สุดคือกลับมาแก้ที่ตัวเองอย่างน้อยที่สุดเราพยายามแต่ใครมีความสามารถในการที่จะแก้อะไรก็พัฒนาตรงนั้นไปใครมีความสามารถอย่างพวกอาจารย์ทั้งหลายมีความสามารถศักยภาพในการเข้าไปลุยเลยและใครมีความสามารถอีกเข้าไปช่วยกันลุยแต่ส่วนใครที่ไม่มีความสามารถมันรับโอกาสไม่ได้ขนาดบางคนจะเอาตัวเองไม่รอดก็เลยต้องพึ่งพาอาศัยจากรัฐบาลก็ต้องกลับมาพึ่งพาตัวเองก่อนอย่าไปรอคอยความหวังถึงสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงเราแต่เราควรจะต้องแก้ไขให้เกิดความหวังจริงๆขึ้นในปัจจุบันขณะคือในจิตในใจของเราเพราะฉะนั้นถ้าเรายอมรับไม่คาดหวังยังพยายามบอกว่าเราต้องมีหวังเราต้องมีหวังแต่ถ้าในพระพุทธศาสนาเราสอนว่าอย่าคาดหวังเพราะความคาดหวังเมื่อมันไม่ได้มันก็จะผิดหวังทุกครั้งเพราะนั้นไม่คาดหวังเลยไม่ผิดหวังเลยไม่มีเหตุให้ทุกข์ความทุกข์ย่อมเกิดขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าไม่สร้างเหตุไอ้ความไปคาดหวังอะไรต่างๆนานาไปรอคอยความหวังจากรัฐบาลจากอะไรต่างๆนานาเราก็จะไม่ทุกข์ร้อนอย่างอาจารย์เนี่ยอาจารย์อยู่โดยที่จะไม่คาดหวังเมื่อไม่คาดหวังอาจารย์จะไม่ทุกข์ร้อนกับอะไรเช่นเดียวกับคนที่ปฏิบัติไม่คาดหวังก็จะไม่ทุกข์ร้อนกับอะไรความสุขสร้างได้ที่ใจความทุกข์จบได้ที่ใจเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเริ่มต้นจากใจถ้าวางได้ก็จบแต่ไม่คำว่าวางไม่ใช่เคลื่อนทิ้งนะคำว่าเคลื่อนทิ้งคือไม่ใส่ใจเลยไม่ได้เรายังต้องใส่ใจกระบวนการระบบการใช้ชีวิตในโลกแต่ให้วางใจลงแต่วิธีการกระบวนการทำต่อไปแค่วางใจทำด้วยความสุขไม่ใช่ทำด้วยความทุกข์
ไม่ใช่ทำด้วยความอิจฉาละอาใจ นั่นแหละจะเป็นความสุขในการดำเนินชีวิตต่อไปได้ในปัจจุบัน สาธุโบ วันจันทร์พี่ไม่มาแล้วนะ พี่จะขอไปเดินทางสายกลางไม่คาดหวังอะไรเลยทั้งสิ้นเข้าป่าแล้วนะครับ พบกับพิธีกรคนใหม่ในวันจันทร์ได้นะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะเนี่ยโบบอกว่าผมเป็นตัวคาดหวังเลย แน่นอนสิผมคาดหวังให้ประเทศชาติมันดีขึ้นสิมันต้องดีขึ้นสิอาจารย์ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ มันต้องดีขึ้นสิครับ ใช่ค่ะ เราจะอยู่กันแบบไม่มีหวังได้ยังไง เรามีหวังทุก 4 ปีครับ มันจะดีขึ้นหรือมันจะเร็วลง มันอยู่ที่คูหาเลือกตั้ง โอเค และสิ่งที่เราเลือก ถ้าบัตรเลือกตั้งไม่มีบาร์โค้ดนะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์สามท่านนะขอบคุณครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะฮะมาดูนะฮะโหวตครับ 2,000 กับ60โหวตขอบคุณมากนะครับ คุณคิดว่ารัฐบาลจะปราบโกงและสาวไปถึง last boss ในกรณีโกงสอบได้หรือไม่ได้อยู่ที่ 4% ไม่ได้ 91% อาจจะได้ เฮ้ยก็โอเคนะ อาจจะได้ก็ได้เนี่ย 9% นะใช่ไหม4 บวก 5 นะเป็น 9 ขอบคุณที่โหวตกันเข้ามาขอบคุณที่โดเนทเข้ามา แล้วพบกันใหม่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ